นุโมทนาขอบใจต่อผู้มีพระคุณต่อญาติต่อโยมท่านผู้ฟังหนึ่งละต่อคุณโยมหัวหน้าสถานีวิทยุทุกสถานีและต่อคุณโยมเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนและบุคคลผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการนำธรรมะมาเผยแผ่ต้องขอบใจนักขอบใจหลายๆเน้อเมื่อพบเมื่อปะกันแล้วเอาจงมาไหว้พระสวดมนต์พร้อมกันไปดังที่ได้เคยปฏิบัติกันมาเอาละต่อไปเจริญพรเน้อไหว้พระอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์ต่อไปกล่าวคำนมัสการพร้อมๆกันเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิกรมอุตุประกาศว่าระยะนี้ไม่มีฝนตกแถวบริเวณวัดหนองตองอากาศไม่แปรปรวนอยู่ตามปกติพ่อแม่พี่น้องญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านในวันนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกากว่าเล็กน้อยอาตมาพร้อมกับญาติก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของบ้านหนองตองไปอย่างโยมไปฉีดวัคซีนกันเข็มที่2นะเข็มที่2ไฟเซอร์สำหรับโยมน้องนั้นฉีดบูโรนาเข็มที่2ก็ไปฉีดพร้อมกับญาติกับโยม
แต่ก็มีคุณโยมเจ้าหน้าที่มาบอกว่าหลวงปู่ไปสัก10 โมงป่ายก็ได้ตอนเจ้าคนมันแออัดกันมันอันตรายอันตรายแต่ทำไมทำอย่างนั้นเป็นกำหนดสถานที่มาเรียบร้อยคนกี่ร้อยล่ะวันนี้หลายร้อยคนถ้าที่พนัดไปฉีดกันนั้นเป็นปันคนที่เฮานี้นัดกันมาประมาณ300-400 คนญาติโยมจะมาฉีดไฟเซอร์ไปได้เดือนกว่าตายมาสักกี่วันนี้ก็จะฉีดเข็มที่2พระเจ้าในวัดนั้นฉีดไฟเซอร์เน้นส่วนมากก็ไฟเซอร์หมดเปต้ามีตนเดียวบูโรน่ามี2 ตนการฉีดบูโรน่าแล้วบอกว่าทุกเจ้าว่าโยมที่มาพบมาปะก็บอกว่าแรงมากๆจะมีไข้ก็เหมือนมีไข้แต่ว่าปลายกินไปมือนี่เย็นหมดโยมมาตว่าได้ถูกใส่เสื้อไป3-4 ชั้นห่มผ้าไป3-4 ผืนได้วันกว่าเมื่อคืนนั่นน่ะมันตึงเจ็บปวดตามข้อศอกข้อตีนข้อมือสักปะขึ้นจืดสันหลังพองกินข้าวจางปากจางคอนี่ทุกเจ้าก็โยมก็ทุกเจ้าก็เลขานุการธรรมาภาพคุณโยมก็โยมที่จะมาเป็นเจ้าภาพร่วมกับศรัทธาติดกระจกที่วิหารเมื่อตะวันวานี้จะมาไปดูก็สำหรับกระจกติดรอบวิหารนั้นเกือบเสร็จยังเพียงแค่ประตู3 ประตูเท่านั้นเองก็จะมาติดกันในวันจันทร์หน้าก็ญาติโยมพอจะร่วมก็ได้นะร่วมก็ได้ทีนี้ญาติโยมเรื่องการฉีดยานั้นจะมาฉีดแน่ในวันนี้เพื่อป้องกันความที่มันร้ายแรงหรือมันเบาบางแต่ฉีดแล้วดังที่กล่าวไม่ประมาทกาดไม่ตกไม่ประมาทกาดไม่ตกต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลามันเหมือนเครื่องที่ใช้กรองอุณหภูมิหรือคัดกรองน่ะถ้ามือไปแตะให้หน่อยความดันของคุณปกติอุณหภูมิของคุณปกติ 36.3 กรุณาสวมหน้ากากด้วยหรอปวดหูรู้ว่าพอไม่ออกญาติโยมก็ทำอยู่ทุกวันเป็นปกติเช็คตัวดูทุกวันตามปกติฉะนั้นอย่างใดเป็นอย่างใดเบื้องนี้ก็จำเป็นต้องไปฉีดแล้วก็ได้เอาข้าวกล่องไปเลี้ยงหมู่เจ้าหน้าที่70 กล่องเพราะเปิ้นก็ขอมาเราก็จัดไปเลี้ยงข้าวมันไก่แต่คนเขาทำงานเนี่ยญาติโยมบ่ว่าจะทำงานอะไรยังก็ตามเรื่องกินเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะถ้าถึงเวลาถึงคาบถึงมื้อมาละต้องมาถึงห้องจอกจะกลอกละน้องเกิดความหิวขึ้นมายิ่งคนในบ้านกินข้าวเป็นเวลาถึงเวลาก็อยากจะกินอยากจะทานละฉะนั้นวันนี้เลยสั่งข้าวมันไก่70 กล่องใหญ่ตกกล่องละประมาณ40 บาทก็จะไปเลี้ยงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกัน
คราวที่แล้วก็ไปเลี้ยงที่วัดทรายมุนคราวนี้เป็นขอก็ไปเลี้ยงที่นี่70 กล่องด้วยกันแล้วตำราเองก็จะเลยลวดฉีดยาเพราะไปตอนเจ้าคนมันแออัดนักรอคิวกันนักเจ้าหน้าที่บางคนก็บอกว่าหลวงปู่มาสัก10 โมงมุดก็ได้รอให้ญาติโยมเป็นห่างกันไปก่อนไปอยากให้หลวงปู่ไปอยู่ใกล้กับพระหัตถ์เจ้าบ้านก็ฟังแล้วก็มีเหตุมีผลก็เป็นอันว่าวันนี้จะรับเข้ากล่องไปแล้วก็จะเอาไปมอบให้เจ้าหน้าที่เอาไว้กินกันเป็นคาบมื้อตอนญาติโยมคนเฮาเนี่ยเรื่องกินนะเคยอู้ละเป็นเรื่องใหญ่พลังกายจะเกิดขึ้นได้ก็เกี่ยวกับการกินกันว่าแต่กินสิ่งไหนสิ่งใดมันดีมันบ่ดีนะก็ต้องไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งญาติโยมทั้งหลายแต่ว่านี้มีโอกาสออกไปที่สร้างสถานที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม2 ครั้งทั้งตอนเช้าและตอนค่ำตอนเย็นนั้นเอาตุ๊เอาเนนไปขนทรายขนหินมากองไว้รวมกันหิน1 กองทราย1 กองแล้วก็เริ่มขุดตีนเสาแล้วก็เทไว้กันวันนี้ก็พรุ่งนี้จะปกเสาละคือเริ่มเป็นแต่งกุฏิตามอัตภาพตามที่ญาติโยมได้ร่วมกันทำบุญสุนทานก็จะทำกุฏิขึ้นโดยใช้โครงสร้างเป็นเหล็กหมดแต่ว่านี้สั่งเหล็กเป็นเสาเป็นแหวนเป็นคือเป็นแปะเป็นตุงเนี่ยหมดไปประมาณ40,000 กว่าบาทเกือบ50,000ก็เอามาตรฐานให้น้อยแต่ไม่ใช่ว่าดีบวกดีเกินไปเรียกว่าใจได้ทนได้อดได้ญาติโยมท่านผู้ฟังเมื่อตะวาไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเรียบร้อยดีงานการอันใดก็ตามโยมเป็นหัวหน้าในสถานที่นั้นก็ต้องมันดูแลคนทำงานก็จะได้เกรงใจแต่เราก็มีแต่ความเมตตาธรรมกรุณาธรรมคือกำลังอกกำลังใจต่อผู้ที่กระทำการกระทำงานใจว่าเนี่ยก็เอะอะเนี่ยก็ดุเนี่ยก็ด่าใจอารมณ์ตัวเก่านั้นอันนั้นบัดถูกฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังคนเราทุกวันเนี่ยเพิ่นเปรียบคนที่มีความขี้โกรธขี้เกียจนั่นน่ะอยู่3 อย่าง3 ประการด้วยกันนะ3 อย่าง3 ประการด้วยกันเหมือนกับของเน่าต่างๆสิ่งที่เน่าเหม็นนั่นน่ะเพิ่นก็ยังบอกว่ามี3 อย่างสิ่งที่เน่าเหม็นถ้าภาษาธรรมะก็คืออภิชฌาการที่เราเพ่งเล็งอยากได้ของเปิ้นมาจิตใจเน่าละเหม็นละมันจะเกิดเป็นคิดโลภคิดโกงคิดหลักคิดจกไปแล้วก็กลิ่นดิบคือความพยาบาทความคัดเคืองแค้นใจความคิดร้ายนี่โยมมันกับความโกรธนี่ก็มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับ3ในจำพวกนี้ก็คือเหมือนกับแมลงวัน
แมลงวันเนี่ยชอบกินสิ่งที่สกปรกและเป็นสัตว์ที่นำพาหะเชื้อโรคมาติดต่อมนุษย์ได้ง่ายเหมือนกับอกุศลและอกุศลก็ทำฝ่ายชั่วมักจะเกิดกับคนเราตลอดเวลาฉะนั้นญาติโยมความโกรธมันก็เหม็นได้ท่านเปรียบบุคคลที่โกรธอยู่ตลอดเวลาอันอย่างน้อยก็โกรธอันอย่างก็น้อยขี้เกียจขี้โกรธเป็นประจำบ่ายปอมีความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายจองเวรจองกรรมความโกรธนั้นบรรลุบรรเลือนบหายจางไปปะหน้าก็ด่าปะหน้าก็แสดงความโกรธความอาฆาตพยาบาทออกในข้อนี้ท่านเปรียบเหมือนกับเอามีดก็ดีเอาอย่างก็ดีไปขีดบนแผ่นหินมันเปรียบเสมือนดังนั้นเพราะได้ญาติโยมหินนั้นเวลาเอากรีดมันเนี่ยมันก็จะเป็นรอยไปอยู่ตลอดเวลามักหม่มไปอย่างบ่มีโอกาสที่จะหายไปจางไปยิ่งห้อยลึกก็ยิ่งมักหม่มลึกเรื่องการเหมือนบางคนเนี่ยโกรธคนนั้นโกรธคนนี้หันหน้าก็เอาหันหน้าก็เอาโกรธคนเดียวยังเปาโกรธกับคนหลายคนญาติโยมมันถอนตัวบ่ขึ้นอย่างคนบางคนใจมิ่งนะตัวลุงหันหน้ามันดึงเขาเอาไอ้ตัวนี้ตัวนี้เรียกว่าความโกรธความอาฆาตพยาบาทมุ่งร้ายมันอยู่ในจิตในใจมาตกหล่นไปทางใดฉะนั้นเอารับราชการก็ดีเป็นหัวหน้าคนก็ดีว่าเป็นตุเป็นพระเป็นข้าเจ้าบ้านพ่อค้าแม่ขายทำการงานนั้นตำแหน่งหน้าที่อย่างใดให้ทนายอำเภอขี้โคตรอย่างนี้ก็เสียกำนันขี้โคตรอย่างนี้ก็เสียเจ้าหน้าอำเภอขี้โคตรอย่างนี้ก็เสียแม่บ้านทั้งหลายพ่อบ้านทั้งหลายขี้โคตรขี้เกียจแล้วก็บักหม่มตัวบ้านมันก็ลุกเป็นไฟจุโล่เพราะมันจะได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลาด่ากันว่ากันอย่างอันอย่างอี้ฉะนั้นญาติโยมความโกรธอย่างร้ายแรงบ่ฮู้จักหายเหมือนเอามีดเอาอย่างไปกรีดก้อนหินก้อนผาในบางท่านบางคนนั้นก็ขี้โกรธขี้เกียจเหมือนกันเป็นประจำแต่ว่ามันมีความโกรธความเกลียดมักหมมเรียกว่าโกรธง่ายหายเร็วโกรธง่ายหายเร็วอันนี้รู้เจ้ายังมีน้อยอยู่หรอ100%นี่ก็ยังเหลือประมาณ97 98อีก 2-3% ยังมีซะน้อยถ้ามันถึงขั้นขนาดนักแต่ก็รู้สึกว่ามันลดไปเกือบหายหมดแล้วนะเพราะเราจะมีสติช่วยควบคุมอยู่ตลอดเวลาบางครั้งศรัทธาว่าอย่างอันคนนั้นว่าอย่างนี้บางทีไปหันตุหันพระทำอย่างนั้นทำอย่างนี้บางทีสั่งหรือขอญะนั้นญะนี้กับแบบทำสักกรรมแบบปฏิบัติตามสักกรรมก็เลยถือธรรมะอุเบกขาเฉยยิ้มนะเรียกว่าอดกลั้นต่อสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นกับเราความโกรธอย่างเนี้ยญาติโยมมันโกรธไปหายไปโกรธไปหายไปไม่โกรธนั่นดีที่สุดต่อออกไม่ออกทุกเจ้าก็ให้คะแนนตัวเก่าก็เต็มร้อยละ
อันนี้เปรียบเหมือนว่าคนเฮาเนี่ยเอามีดเอาอย่างก็ดีมาขีดลงที่แผ่นดินขีดไปขีดมาก็เลยก็ลบมันก็หายโยมคนนั้นไปเตียวกายหันไปเหยียบไปย่ำก็ดีมีลมปัดก็ดีอันเดิมมันก็หายไปละขีดที่เฮาขีดลงพื้นแผ่นดินนั่นน่ะปฐพีนั่นน่ะญาติโยมเหมือนคนที่โกรธแล้วก็หายโกรธแล้วก็หายแต่โกรธดีกว่าเนอะโยมเนอะถ้าโกรธถ้าเครียดเนี่ยได้อย่างขึ้นมาสักอย่างมีก็เสียกับเสียสถานบางคนขี้โกรธขี้เกียจเหมือนกันขี้โกรธขี้เกียจเมื่อถูกคนอื่นว่าร้ายดุด่าด้วยคำหยาบคายต่างๆนั้นด้วยความพอใจเนี่ยอย่างน้อยเขาก็โดนด่าพลาดเวลาน้อยเขาก็โดนด่าเนี่ยการช้าน้อยเขาก็โดนด่าทำนั้นทำนี้มาถูกใจเขาก็โดนด่าบางครั้งเขาทำถูกต้องแต่ไม่ถูกใจเขาก็ด่าเขาก็ว่าเสียดสีต่างๆนานาเมื่อโยมได้ประสบสัมผัสกับพฤติกรรมอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลายบางท่านบางคนเพิ่นมีสติเพิ่นก็สามารถสมานไมตรีได้อยู่ปัดตัดขาดอย่างสักอย่างกลมเกลียวกันอยู่ปรองดองกันอยู่แล้วก็อยู่กับกันได้ดังที่เพิ่นได้บอกได้กล่าวว่าถ้าฝ่ายหนึ่งเป็นไฟฝ่ายหนึ่งเป็นน้ำไฟบ่สามารถที่จะจุดน้ำได้สมมุติว่าสามีขี้โกรธขี้เกียจเขาก็ตรองละโกรธง่ายหายเร็วเขาก็เป็นน้ำจะไปโต้จะไปตอบจะไปทำอาการกิริยาพฤติกรรมออกมันโกรธยิ่งขึ้นไปญาติโยมตบมือฝ่ายเดียวมันไม่ดังหรอกถ้าสองข้างมากระทบกันไม่ได้ดังเมื่ออันอย่างอาตมาภาพไปญาติโยมฟังแบบขนาดขาเขาถามเอามวยจามหัวนะอาตมานั่งเคยหัวเขาบอกว่าอย่ามาอดได้อดดีก็โอ้ยมันไม่มีไอ้อย่างมวยมันก็ไม่จะมีหั่นหรอกกับปากมันบ่ได้มันว่าบ่ได้หรอกได้3, 4, 5 วันเนี่ยมาถึงป่อมาขอสุมมาไปป่อยังมาขอยืมสตังค์ด้วยนะตังก็บ่มีบ้านยังมาเจ็บบ่ป่วยอย่างเตื้อฮับตานมายกได้ 2,500 ขอยืม 2,000 จ่ายขึ้นไปถึง 2,000 3 วันเขาเจ้าจะเอามาคืนให้ตุ้ลุงละตามสบายตามใจในที่สุด3 วันเขาก็มาพร้อมกับป่อเขาก็สามารถเอาชนะเขาได้ที่ว่าชนะเขาได้อย่างไรเพราะเขาบอกว่าตุลุงใจดีแต่ตุลุงโคตรเขาเจ้าก็แต่โคตรมันอย่างมวยมึงจะมีหั่นถ้ามวยมึงมีกูจะล้นละเอกะได้หรอกความโกรธนี่สามารถหน้ามืดใจบอดทำอย่างก็ได้ฉะนั้นญาติโยมบางคนถึงจะถูกลุถูกด่าแต่ว่าสามารถเฉยได้อภัยได้สมานไม่ตรีกันได้กลมเกลียวกันได้ทำการทำงานกันได้ปรองดองอยู่ด้วยกันได้ปฏิสาหาโทษกันบาอาฆาตพยาบาทกันฉะนั้น3 ข้อนี้ข้อสุดท้ายนี่ดีที่สุดเนอะก็ออกไม่ออกดีที่สุดขี้โคตรเนี่ยก็ทำให้เหม็นเน่าได้นะตายไปเขายังกลัวผีมันอยู่เพราะมันเป็นคนขี้โคตรไปอยู่เมืองผีเมืองอย่างกันที่ไปโคตรหมู่เดียวกันหมดเนาะไปเกิดบนสวรรค์แล้วจะมิ่งเป็นเตื้อมหัวฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังดับความโกรธด้วยความบ่โกรธเนี่ยด้วยเมตตาธรรมกรุณาธรรมเนี่ยนะโยมเนอะประการสำคัญมุทิตาและอุเบกขาธรรม
อันนี้ตัวเจ้าว่าน้องทองขอฝากกับญาติกับโยมนำไปคิดพิจารณาวันนี้ตัวเจ้าจะไปฉีดยาแล้วเนอะจะไปฉีดยาแล้วตัวเจ้าทั้งหลายตัวลุงวัดน้องทองจะฉีดแล้วเนอะเอาแอมได้ไปฉีดยาฉีดก็เป็นไปฉีดก็เป็นนะแต่ก็ป้องกันไปตามสังคมนะเนอะเนี่ยไปโดยตามสังคมเอาละวันนี้อู้จ่าไปมาเวลาพอสมควรอายุวันโนสุขขังพลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญสวัสดีครับท่าน ผู้ฟังที่เคารพกันนำเสนอแบ่งปันสาระข้อคิดร่วมกันกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังซึ่งได้เป็นผู้มีปัญญาบารมีดีอยู่แล้วในเรื่องของการที่นำเสนอสาระข้อคิดต่างๆพี่น้องชาวพุทธในทางพุทธศาสนาก็ได้รำลึกนึกถึงพุทธคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กล่าวเริ่มต้นว่าอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอันนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธคุณของพระพุทธองค์ที่เป็นภาษาบาลีนะครับสิ่งที่เราได้ทำการบูชาแก้วห้าโกฏากก็คือพุทธรัตนะคุณของพระพุทธเจ้าธรรมรัตนะคุณของพระธรรมสังฆรัตนะคุณของพระสงฆ์คุณของครูบาอาจารย์คุณของบิดามารดาทั้งห้าคุณโดยย่อๆนี้ก็คือคุณของพระพุทธเจ้าเป็นแก้วอันแรกแก้วอันที่สองธรรมรัตนะคำสอนที่เป็นธรรมวินัยสังฆรัตนะพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีเป็นสังฆรัตนะแก้วที่สามแก้วที่สี่ก็คือคุณบิดามารดาที่ทำให้เราต้องบูชาคุณพ่อคุณแม่และคุณของครูบาอาจารย์ดังนั้นในการที่เราจะปฏิบัติธรรมก็ดีศึกษาธรรมก็ดีเราก็จะมีการไหว้พระตั้งนะโมสามจบแล้วก็กล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยแก้วสามประการตอนต้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนว่าสัพพังอัปราทังคมัทเมพันเตอุกาสะทวารัตเยนกตังสัพพังอัปราทังคมัทเมพันเตอุกาสะขมามิพันเตก็เป็นการขอขมาราโทษในส่วนของการขมาราโทษต่อพระศรีรัตนตรัยแล้วในแก้วที่สี่ที่ห้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เราอาจจะล่วงล้ำก้ำเกินก็ขอขมาราโทษต่อผู้มีบุพการีคุณคือพ่อแม่แกมีชีวิตอยู่หรือล้มหายตายจากไปแล้วคุณครูบาอาจารย์ที่มีชีวิตอยู่หรือล้มหายตายจากไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างแล้วต่อจากนั้นท่านก็มาสมาทานศีลทั้งห้าคือเบญจศีลปาณาติปาตาเวรมณีเว้นจากการฆ่าสัตว์อทินนาทานาเวรมณีเว้นจากการลักทรัพย์กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีเว้นจากการเสพกรรมที่ผิดมุสาวาทาเวรมณีเว้นการกล่าวคำเท็จสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีเว้นเครื่องดื่มสุราเมรัยอันเป็นเครื่องดองของเมานะครับอันนี้ก็เป็นศีลห้าข้อห้าประการแล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะได้กล่าวในบทพุทธชัยยมงคลคาถาเรียกว่าถวายพรพระก็เริ่มตั้งแต่พาหุงสหัสสมะพินิมมิตสาวุทันตังครีเมฆรังอุทิตโครตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราดิเลกะมะพิยุตชิตสัพพรติงโครัมปนาระวะกะวะกะมัคคะมะทัตถยักขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
นาราคีริงขชวรังอติตภูตังทาวัคคิจากามะสนีวะสุธารุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตตะคะมะติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุณิมารวันตังอิทธิพิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตวานกัตมุทธารังอิวะคัพพินียาจินจายะทุทาวจนังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิตถิงปุตเตนาเถระพุจเคนะธรรมาปยันโตอิโทปเทตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตตาหัตถังพรัมมังวิตุทิชุติมิธิปกาพิธานังยานาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาราทกาถาโยวาจโนทินะทิเนตระเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังทุขังอธิขมัยยะนโรสปัญโยอันนี้ก็เป็นถวายพระเรียกว่าถวายพรพระ8ข้อ8ประการซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงชนะในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง8ประการแล้วก็ต่อด้วยชัยปริตมหาการุณาเรียกว่ามหาการุณาที่คุณก็คือมหาการุณิโกนั่นนะครับก็เรียกว่าเป็นบทชยันโตที่พูดถึงการพรมน้ำมนต์ของพระคุณเจ้าในบทชยันโตก็มีความหมายสำหรับท่านที่เป็นผู้มีศีลมีธรรมดังนั้นฤกษ์งามยามดีทั้งหลายจะทำให้เราสามารถทำดีได้ทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันทุกเดือนทุกปีไม่มีอะไรที่จะถูกปฏิเสธว่าเป็นฤกษ์ไม่ดีเป็นยามไม่ดีการทำดีเวลาใดก็เป็นฤกษ์ดียามดีเวลานั้นนะครับท่านผู้ฟังก็เราเห็นว่าการสวดมนต์ไหว้พระหลายคนหลายท่านยังมองไม่เห็นถึงอานิสงส์สวดมนต์นั้นเราก็บอกว่าเป็นยาทาภาวนาเป็นยากินสวดมนต์อย่างไรจะทำให้ชีวิตของเราดีรุ่งเรืองปาฏิหาริย์เกิดก็เป็นส่วนที่แม้ว่าสวดมนต์นั้นจะเป็นยาทายังไม่ลึกซึ้งแต่ก็ต้องสามารถรู้ความหมายทั้งภาษาบาลีและคำแปลในการที่จะสวดมนต์ให้ชีวิตดีรุ่งเรืองปาฏิหาริย์เกิดนั้นข้อแรกก็มันทำมหาทานคือวัตถุทานธรรมทานอภัยทานให้ได้ในแต่ละวันทุกๆวันตามกำลังด้วยอานิสงส์บุญที่จะมากน้อยเพียงใดนั้นอยู่ที่ผู้ให้เป็นผู้บริสุทธิ์วัตถุทานก็บริสุทธิ์ผู้รับก็บริสุทธิ์และเจตนาที่บริสุทธิ์3การก็คือก่อนให้กำลังให้และหลังการให้อันนี้คือการทำบุญให้ทานส่วนข้อที่2นั้นตั้งใจรักษาศีลด้วยการสมาทานศีลทุกวันหากบกพร่องศีลข้อใดก็ให้สมาทานศีลนั้นใหม่ส่วนข้อที่3สวดมนต์ด้วยบทสวดต่างๆอย่างน้อยที่สุดให้ได้1บทสวดวันละครั้งโดยเฉพาะบทสวดระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเริ่มตั้งแต่บทพุทธคุณอิติปิโสเป็นต้นไปธรรมคุณสังฆคุณก็เช่นเดียวกัน4นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ15นาทียืนหรือเดินจงกรมก็ได้
ถ้าเสร็จแล้วก็ให้แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตนเองก่อนแล้วก็อุทิศส่วนบุญไปถึงคุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษครอบครัวแล้วก็พรหมเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรบุคคลที่เกี่ยวข้องข้อที่6นั้นก็ให้อธิษฐานจิตขอให้ผลบุญนี้เป็นพลังเพื่อความสุขความเจริญความสำเร็จต่างๆดังที่เราปรารถนาไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมดังนั้นวันนี้บุญวาสนานั้นแข่งขันกันไม่ได้แต่สร้างเพิ่มได้ตลอดเวลาการให้ธรรมะเป็นทานเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ดังนั้นถ้าเราได้มารำลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เราได้ทำแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนั้นก็จะทำให้เราได้บุญได้กุศลทั้งทานทั้งการรักษาศีลทั้งการเจริญภาวนาในการที่พวกเราทั้งหลายนะครับท่านผู้ฟังหลังจากสวดมนต์แล้วก็ควรจะนั่งสมาธิต่อเพื่อสร้างบุญบารมีเพิ่มก็คือนั่งให้สบายๆไม่เกรงตัวหลับตาแล้วก็เพ่งเอาจิตไปที่การบริกรรมคำว่าภาวนาว่าพุทโธพุทโธตามลมหายใจเข้าแล้วก็ลมหายใจออกหรือคำบริกรรมใดที่ตรงจริตของตนก็เป็นองค์ภาวนาไว้เป็นอารมณ์ให้กำหนดรู้อยู่ในใจจนจิตใจนั้นนิ่งแล้วก็น้อมจิตถึงเรื่องอันเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งปวงอันได้แก่การเกิดแก่เจ็บตายพิจารณาปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตเมื่อทำการเจริญสมาธิภาวนากรรมฐานตามเวลาอันสมควรแล้วก็ออกจากสมาธิต้องแผ่เมตตาและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตัวเองก่อนแล้วก็ผู้อื่นตามมาทุกครั้งจะทำให้เกิดผลเร็วขึ้นตามที่ปรารถนาดังนั้นเราจะต้องแผ่เมตตาให้กับตนเองก่อนว่าอาหังสุขิโตโหมิอาหังนิทุโขโหมิอาหังอเวโรโหมิอาหังอัปยาปโชโหมิอาหังอนิโคโหมิสุขีอัตตานังปริหารามินี่คือเป็นการแผ่เมตตาให้กับตนเองส่วนหลังจากแผ่เมตตาให้กับตัวเองแล้วก็แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายภายนอกว่าสัพเพสัตตาเวลาโหนตุอภยาปัชชาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุอย่างนี้เป็นต้นสำหรับการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็มีคำกล่าวในการหยาดน้ำว่าอิทังปุญญพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้และที่เคยทำมาทุกภพทุกชาติข้าพเจ้าขออุทิศบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่พ่อแม่บรรพบุรุษครูบาอาจารย์อุปชฌาย์อาจารย์ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดีเป็นญาติก็ดีมิใช่ญาติก็ดีในทุกภพทุกชาติขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาส่วนบุญนี้พึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับณการระบัดเดี๋ยวนี้เถิดหลังจากนั้นก็กล่าวถึงคำอธิษฐานว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอแผ่ส่วนกุศลนี้ให้แก่พรหมเทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและพรหมเทพเทวดาทั้งหลายทั่วสากลพิภพพญายมราชขอเทพเจ้าทั้งหลายและพญายมราชจงอนุโมทนาส่วนบุญกุศลนี้ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิดและก็ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งที่เคยล่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงอนุโมทนาส่วนกุศลนี้ขอจงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าและถอนตัวจากอุปสรรคกรรมทั้งปวงนับตั้งแต่บัดนี้ผลบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้ขอผลบุญกุศลนั้นจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิดแต่ถ้าหากข้าพเจ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีไม่พอและอุปสรรคใดๆจงอย่าบังเกิดแก่ข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้ขอให้เรื่องก็อธิษฐานไปที่เราต้องการที่เรียกว่าเรื่องที่เราปรารถนาให้เกิดเจาะจงเลยว่าเรื่องใดจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีเทินก็เป็นการอนุโมทนาสาธุสาธุนะครับท่านผู้ฟังก็ส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะสวดมนต์ไหว้พระและเจริญภาวนากรรมฐานบทกรรมฐานนั้นเราก็สามารถเรียนรู้ได้จากสำนักอาจารย์ที่สอนกรรมฐานเรื่องราวดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นบทสวดมนต์เป็นภาษาบาลีแล้วก็มีบทคำแปลภาษาบาลีก็จะทำให้เรากระชับแน่นในการที่เราสวดมนต์ทั้งภาษาบาลีแล้วก็คำแปลด้วยก็รู้ความหมายของภาษาบาลีดังนั้นวันนี้เราจะให้ทานเราจะรักษาศีลเราจะเจริญภาวนากรรมฐานถึงใช้เวลาไม่มากจะเป็นห้องพักผ่อนห้องพระห้องส่วนตัวหรือห้องทำงานก็แล้วแต่ที่เรามีโอกาสนะครับเราอย่าได้ไปกำจัดหรือกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเราจะต้องไปยังวัดวาอารามไปยังสำนักวิปัสสนากรรมฐานนั่นเป็นเรื่องของการสมมุติภายนอกว่าสำนักวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่วัดนั้นวัดนี้นั่นก็อาจจะอยู่ไกลเกินไปซึ่งการแสวงหาครูอาจารย์แสวงหาสำนักกรรมฐานนั้นจุดเริ่มต้นเราก็อาจจะต้องแสวงหาสำนักปฏิบัติที่เป็นสำนักกรรมฐานหรือเป็นวัดวาอารามหรือเป็นสถานธรรมที่อาจจะปริวิเวกห่างไกลจากบ้านเรือนผู้คนที่อยู่กันหนาแน่นที่เป็นชุมชนแออัดก็อาจจะมีเสียงอึกกระทึกคึกโครมมีความวุ่นวายของสังคมชุมชนความสงบนั้นก็เกิดได้โดยยากส่วนใหญ่ก็ไปแสวงหาในสถานที่ห่างไกลอาคารบ้านเรือนชุมชนไปตามชายดอยชายป่าตามถ้ำตามสถานที่ที่ห่างไกลบ้านเรือนก็ตามธรรมเนียมที่เราได้เคยรู้และทราบกันว่าพระคุณเจ้าที่เดินธุดงค์จะไปปักกฏในจุดที่ต้องห่างไกลหมู่บ้านก็ต้องการจะแสวงหาความวิเวกก็เรียกว่าประมาณครึ่งกิโลหรือประมาณ1 กิโลให้ห่างไกลบ้านเพราะว่าอาคารบ้านเรือนนั้นจะมีชาวบ้านที่อยู่กันเป็นครอบครัวอาศัยอยู่ในชุมชนก็ย่อมจะมีเสียงอึกกระทึกครึกโครมที่เดินธุดงค์ไปแล้วไปพักปักกรดในสมัยโบราณหรือจนถึงปัจจุบันนี้ก็ตามส่วนใหญ่ก็ออกไปรับบิณฑบาตเพราะว่าอยู่ไม่ไกลบ้านเกินไปนะครับประมาณ1 กิโลหรือ500 เมตรก็แล้วแต่ในสมัยโบราณก็บอกว่า500ชั่วยิงธนูก็ประมาณการกันไว้ว่าประมาณ1 กิโลหรือว่าครึ่งกิโลเมตร500 เมตร1,000 เมตรอะไรก็แล้วแต่ก็เรียกว่าในสมัยก่อนเมื่อออกไปปักกฏห่างไกลความวิเวกทั้งกลางวันกลางคืนก็ย่อมจะเกิดขึ้นแต่ในโลกปัจจุบันสำหรับในประเทศไทยหรืออีกหลายๆแห่งนั้นสถานที่ก็ย่อมเป็นทางพาณิชยกรรมเกษตรกรรมกันไปเสียแล้วหมายถึงว่าเป็นเกษตรกรรมก็ทำไร่ทำนาทำสวนในปัจจุบันนั้นที่นาที่สวนก็กลายเป็นที่จัดสรรสร้างความเจริญในเขตเทศบาลในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ทำเป็นบ้านจัดสรรเป็นอาคารที่อยู่อาศัยของนายทุน
ทำเพื่อขายจำหน่ายให้กับผู้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยทุ่งนาก็กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรไปแล้วหลายแห่งหลายที่นอกจากนั้นเมื่อผืนแผ่นดินมีราคาสูงขึ้นก็สร้างเป็นแท่งปูนเป็นตึกเป็นคอนโดสูงขึ้นไปบนอากาศก็หลายประเทศหลายท้องถิ่นไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศที่มีที่ดินเป็นหมู่เกาะหรือเป็นที่ดินที่มีราคาแพงไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางอย่างเช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงเมืองชายแดนในส่วนของภูมิภาคแต่ละภาคที่เป็นมหานครที่เป็นเมืองใหญ่ๆที่อยู่ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยหรือแต่ละเมืองของต่างประเทศก็ตามดังนั้นวันนี้แท่งปูนจึงเกิดขึ้นตึกรามบ้านช่องเกิดขึ้นทั้งเป็นพาณิชย์สร้างจำหน่ายคอนโดขึ้นไปบนอากาศเป็นอาคารสูงกี่สิบชั้นก็แล้วแต่ละประเทศที่จะอนุญาตกันไปวันนี้พื้นที่เกษตรกรรมก็เริ่มหายไปเป็นที่อยู่อาศัยก็หายไปกลายเป็นว่าที่มีน้อยลงก็ทำเป็นตึกรามที่เป็นคอนโดอาคารสูงในส่วนของที่อยู่อาศัยตามความจำเป็นตามยุคตามสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางหรือต่างจังหวัดก็ตามสำหรับประเทศไทยทั้งที่ผืนแผ่นดินที่เคยทำเกษตรกรรมทำไร่ทำนาทำสวนก็ไม่ได้ทำไร่ทำนาทำสวนหรือทำอยู่แล้วก็มีน้อยดังนั้นผืนแผ่นดินที่มีอยู่ในแต่ละถิ่นแต่ละจังหวัดสำหรับประเทศไทยก็ยังมีปริมาณว่างมากที่จะทำการเกษตรจะทำเชิงพาณิชย์ก็แล้วแต่ก็ยังมีอยู่การตัดถนนหนทางเส้นทางคมนาคมก็เพิ่มมากขึ้นมีสายเส้นทางคมนาคมทั้งทางรถยนต์รถไฟและสายการบินที่มีสายการบินพาณิชย์ที่เดินทางได้อย่างรวดเร็วก็ทั้งถนนหนทางที่สะดวกสบายใช้รถยนต์ส่วนบุคคลส่วนตัวเดินทางไปได้ทั้งกลางวันกลางคืนทางรถไฟก็เช่นเดียวกันก็มีขบวนรถที่ให้บริการในขบวนรถที่มีอยู่เดินทางขึ้นเหนือร่องใต้สำหรับในประเทศไทยก็ยังมีการใช้ยานพาหนะในช่องทางต่างๆสะดวกสบายแต่อย่างไรก็ตามถ้าเรามามองในเรื่องของการที่เราจะไปแสวงหาสถานที่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมแม้บางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้เข้าไปยังวัดวาอารามที่อยู่ใกล้บ้านท่านก็ไปแสวงหาในจุดที่ท่านพึงประสงค์เดินทางไปจะลางาน3 วัน 7 วัน 10 วันในส่วนเพศชายที่มีมาในยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นที่เป็นข้าราชการก็ลาบวชได้3 เดือน 4 เดือนนะครับ90 วัน100 วันหรือบางครั้งก็อาจจะลางานไม่ได้มากกี่วันก็เป็นการเข้าสู่ร่มเงาอาสาวพัสได้บวชทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ตามธรรมเนียมที่เคยถือกันในส่วนภูมิภาคต่างๆดังนั้นวันนี้เพศชายที่ได้มีโอกาสบวชเป็นสามเณรแล้วก็บรรพชาแล้วก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุได้ครองผ้ากาสาวพัสสำหรับพี่น้องชาวพุทธที่มีเพศชายที่สามารถบวชเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรได้ส่วนอุบาสกอุบาสิกาชายหญิงก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมเดินตามรอยแม้แต่ในยุคใหม่ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปวัดที่อยู่ใกล้บ้านท่านหรืออยู่ไกลบ้านท่านก็ตามก็มีการศึกษาธรรมด้วยการฟังธรรมทางวิทยุกระจายเสียงฟังธรรมบรรยายธรรมทางทีวีในช่องทางที่มีอยู่นอกจากนั้นโลกปัจจุบันที่ทันสมัยก็คือโลกออนไลน์ก็สามารถ
เปิดคลิปวิดีโอที่เป็นการบรรยายธรรมะของพระเถระครูบาอาจารย์ศึกษาธรรมพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาได้ในคลิปต่างๆที่มีผู้ผลิตรายการไว้เป็นธรรมะออนไลน์ก็ถือว่าโชคดีหลายท่านก็ไม่ได้ไปวัดที่อยู่ใกล้บ้านท่านหรือห่างไกลบ้านท่านก็เป็นโอกาสอันดีที่หลายคนหลายท่านมีช่องทางเลือกเหมือนผืนแผ่นดินของประเทศใดๆก็ใช้ทั้งที่เป็นเกษตรกรรมที่อยู่อาศัยและก็ทำในส่วนสร้างเป็นโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็แล้วแต่วันนี้ชวนให้ท่านได้รำลึกนึกถึงคุณของพระรัตนะทั้งสามแก้วทั้งสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นรัตนะส่วนคฤหัสถ์หรือผู้มีพระคุณอีกสองก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นแก้วเป็นรัตนะที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาจะไม่ลืมคุณครูบาอาจารย์เป็นแก้วที่ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการส่วนลูกทั้งหลายก็ไม่ลืมบุญคุณของพ่อของแม่ได้บูชาคุณก็จะทำให้เราเรียกว่าแก้วห้าโคถากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ที่เราจะต้องเทิดทูนไว้ในดวงใจก็จะเจริญในหน้าที่การงานทั้งวันนี้และวันหน้าวันนี้ผมเกษตรเพชรมิตรวิทยากรพูดถึงแก้วห้าโคถากแล้วก็ขยายเนื้อความไปในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจทั้งวันนี้วันหน้าโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับธรรมะเป็นความจริงของชีวิตธรรมะเป็นความจริงของโลกพระพุทธเจ้าสอนให้เรายึดมั่นถือมั่นความจริงบุคคลใดที่ยึดมั่นถือมั่นความจริงบุคคลผู้นั้นก็จะเป็นบุคคลที่ปกติตลอดกาลบุคคลใดเข้าถึงความจริงบุคคลนั้นก็จะปกติตลอดกาลความจริงนั้นอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงความจริงที่พระพุทธเจ้าให้เรายึดมั่นถือมั่นได้แก่ความอดทนเมื่อเรามีความอดทนเราประสบปัญหาสารพัดปัญหาเราก็สามารถแก้ปัญหานั้นได้เราสามารถพัฒนาสิ่งนั้นได้เพราะฉะนั้นธรรมะหรือคำสอนพุทธเจ้าสอนให้เรายึดมั่นถือมั่นความจริงยึดมั่นถือมั่นความจริงเข้าถึงความเป็นจริงเราก็จะปกติตลอดกาลเรายึดมั่นปัญญาก็หมายถึงความจริงยึดมั่นปัญญาแล้วก็เอาปัญญานั้นมาพิจารณาสิ่งที่มีอยู่บนโลกใบนี้เอาปัญญานั้นไปเคลื่อนกลั่นกรองสิ่งที่เราควรยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเอาปัญญามาเป็นผู้เอามาเป็นครูเอามาเป็นอาจารย์มาแนะมาอบรมมาสั่งสอนเอาปัญญามาบอกกล่าวนี้สิ่งนี้เราควรยึดสิ่งนี้เราไม่ควรยึดเรายึดแล้วเราจะเป็นทุกข์เรายึดแล้วสุขสบายเราต้องเอาปัญญามาเป็นตัวพิจารณาให้เรายึดสิ่งต่างๆยึดมั่นถือมั่นแล้วก็จะมั่นคงดังเช่นคนทุกคนมีความอดทนชีวิตคนทุกคนก็จะเกิดคำว่ามั่นคงความอดทนนี่แหละเป็นผู้ควบคุมการอยู่ร่วมกันระหว่างครอบครัวนั้นต้องมีความอดทนความอดทนนี่จะทำให้เรานั้นอยู่เหนือสิ่งต่างๆ
เรามีความอดทนเราจะต้องใช้ความอดทนไปควบคุมใช้ความอดทนไปควบคุมอารมณ์ของเราความรู้สึกของเราความนึกคิดของเราที่มันเป็นความโลภความโกรธความหลงอันบ่อนทำลายชีวิตจิตใจของเราบ่อนทำลายทรัพย์สมบัติของเราใช้ความอดทนไปหยุดยั้งยับยั้งความรู้สึกที่เรารู้สึกเมื่อเราสามารถหยุดยั้งความรู้สึกได้ชีวิตเราก็จะปกติหากเรามายับยั้งหยุดยั้งไม่ได้เราก็จะผิดปกติปกติก็หมายถึงสุขผิดปกติก็หมายถึงทุกข์ทุกข์เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ต้องการสุขเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการเมื่อเรามีความอดทนแล้วชีวิตของเรานั้นก็จะเกิดปกติแก้ปัญหาก็ได้พัฒนาก็ได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเรายึดมั่นถือมั่นแล้วมีแต่คำว่าสุขใจสบายกายสบายใจตลอดเวลาธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องสอนเราตลอดเวลาเพราะเมื่อเรายึดมั่นคำว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเราก็สุขสบายด้วยตัวเราเองเราก็ไม่ต้องโมโหเราก็ไม่ต้องหงุดหงิดเราก็ไม่ต้องไปยึดมั่นบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากเรายึดมั่นบุคคลใดบุคคลหนึ่งชีวิตเราก็จะประสบปัญหาสารพัดปัญหาไม่มีวันจบสิ้นเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องพิจารณาชีวิตของเราควรยึดมั่นพระธรรมพระธรรมก็หมายถึงศีลพระธรรมก็หมายถึงสมาธิพระธรรมก็หมายถึงปัญญาพระธรรมก็หมายถึงความอดทนวิริยะภาคเพียรพระธรรมก็หมายถึงตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนพระธรรมก็เป็นผู้ที่พึ่งอันประเสริฐสูงสุดของชีวิตของเราจะพึ่งสิ่งอื่นใดๆไม่ได้เราต้องเรียนรู้เรื่องความจริงเมื่อเรารู้แล้วว่าความจริงนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเรารู้ว่าความจริงไม่เปลี่ยนแปลงเราต้องยึดมั่นถือมั่นความจริงเราจะต้องเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้เข้าถึงความจริงแล้วเราก็นำเอาความจริงนั้นมาเป่าประกาศบอกให้คนได้รับรู้ความจริงนั้นเป็นสมบัติของบัณฑิตความจริงเป็นสมบัติของมนุษย์ทุกๆคนมนุษย์ทุกๆคนต้องการความจริงเสมอเหมือนกันหมดปัญญาเรายึดมั่นคำสอนของพระพุทธเจ้าใจของเราสบายใจใจของเราได้สุขใจเพราะเรายึดมั่นคำสอนของพระพุทธเจ้าหากเรายึดมั่นถือมั่นที่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้ามีแต่ความทุกข์ใจมีแต่คำว่าทุกข์ใจมีแต่คำว่าไม่สบายใจตลอดกาลพระพุทธเจ้าถึงสอนให้เรานั้นยึดมั่นตัวตนของเราเท่านั้นถ้าเรายึดมั่นในตัวตนของเราก็พิจารณาเอาพระวิปัสสนามาพิจารณาชีวิตเราก็ควรน้อมนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ให้มากที่สุดมาหยุดยั้งยับยั้งความรู้สึกที่เรารู้สึกให้ได้
เราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างนี้ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการ
ลอนวัดสันขยอมอำเภอสันทรายพิกัดนาเป้าหมายตำบลสันนาไซน้อยได้สร้างวางทานเมื่อนานพระคอยปี2300ไป43เมื่ออันยุคเก็บผักอาศัยซาก็เก็บเครื่องอาศัยเมืองปนความมาฝืดเครื่องเด้งรุ่งเรื่องเป่งวะสมัยพญาเจ้ากางวีละได้ภาพชนะหมดภาวะสงครามฟื้นบ้านฟื้นเมืองทุกเมืองเฟืองฝ่ายผู้คนเปลี่ยนถ่ายโยกย้ายไหลลามที่ในสมควรพบทวนดีงามจะสร้างวัดวาอารามไว้ประจำที่นั้นที่ไหนดีที่ไหนเจริญก็จะสร้างละเนอชุมชนหลายหมู่กระจัดกระจายแคว้นแดนสันทรายก็มากมายแน่นหนาปังนามันมีหมู่บ้านหนึ่งซึ่งมีความพร้อมกันใจยาเหนียวน้อมมาแต่งต้องมาสร้างสาได้รวมมาความคิดมีจิตศรัทธาจะสร้างวัดวาก็อ้างรามขึ้นแล้วครูบาปัญญาทางโรท่านมีผู้โนก็โอรานท่องแควตนราชภูเมืองเจียงใหม่แก้วท่านมีความแน่แนวดวงเป็นเก้าสร้างวัดปฏิบัติแต่งกึศสร้างแนวนะประพฤติแม่ยึดแนวจิตใจตั้งชื่องามวัดสีดอนชัยสว่างสวัยสืบไปตั้งนาเป็นมงคลเจริญบ่ฮือตกต่ำนี่แหละน้อแหละนะเป็นว่ามีครูบาปัญญาเน้อน้องพันนี้บุญคุณนับต้องเตะแปลงเติมมาเพิ่มปุ๊กสถางจอดจุช่วยหานุ่งนาถนอมไปลุ้นห้องกันว่าวัดสันหายอมเป็นติงี้รอมาค้อมเพียงเตียงมันบาดิโอจางเริมไปยิ่งกว่าก่อนนี่แหละน้อละนะโอ้บาดิโอวัดสันขยอมเป็นม่วนเน้ออันใดก็จังเริญหมดนะครับประวัติวัดสันขยอมเก็บกำซ้อมแต่งซ่อมหินนิดน้องเป็นกุศลผลบุญอุทิศถึงผู้ใดคิดร่วมกึศก่อแปลแต่งสร้างอดีตเจ้าอาวาสดึงญาติโยมศรัทธาได้ถาปานาสร้างหาวรวัดทุกช่วยกันแต่งเสริมของเดิมเก่าลุกห้องตันวัดละสะดุได้บรรจุให้หอมลายเจื้อลายแจ้งสืบเส้นบะเฮอพุทธศรัทธาบริสุทธิ์บ่พิรุธแปลกปลอมคนชื่อลือนั้นวัดสันขยอมมีกลิ่นหวานหอมเพราะศีลธรรมกำไว้หอมยังดอกไม้เนาะน้องเนาะเจ้าหอมเหมือนดอกพยอมเจ้าอ้ายนับตั้งแต่สร้างอ้างถึงเรื่องราวอายุยืนยาว200 กว่าปีเหมือนนักแก่เนอะ200 กว่าปีสืบได้ตั้งแต่
แต่ให้จนถึงตื่นวันขอน้อมครบยำมา3 ดวงแก้วเจ้าปูจังกาบเฝ้าเจาะใส่เก้าใส่จอมอดีตเจ้าอาเวิร์ดวัดสันพระยอมได้ปานีปรานอมซ่อมแซมมาเต็มพันผู้บาปัญญาเป็นตนหนที่ต่อแม้ก็ยังมีเก้าตนดีสืบนำสืบกันมาติดๆน้อละน้องครูบาปัญญานำศรัทธาญาติมิตรช่วยกันแต่งคิดน้อมจิตติดตามร่มเย็นเด่นชัดสร้างวัดวาอาราม2 3 4 3ยามพุทธศักราชอธิการก้อนแก้วกันละยาโนนอเจ้าสังโฆสืบธรรมโมบังขาดดำรงปกครองตนที่2ทายาทเป็นเจ้าอาวาสต่อไปต่อมาท่านพระอธิการสิงโตศีลสังวโรมีมโนผ่องใสเจ้าอาวาสตน3ท่านมีความห่วงใยเมื่อเสียงอายุไขตนต่อไปเตื่อมตุ่มเจ้าอธิการมนโชติมันตูแผ่กิ่งร่มโพใหญ่โตแวดคุมตุกบ่มนตนสิ่งนี้มีความมาเก่าเลิกเจ้าเงาเวิร์ดตนหางาแก่กางาสุโพงานที่การบุญมีคันพระงาสางโรเสียงคำมาสูตรโยต่อเนื่องตลอดตนนาที6 งาตกทอดต่อมางานที่การบุญ5,000ที่โกสืบทอดพระวีพระธรรมมาทีพระงานลุหลอดวัดว่าได้ต่อยอดย้อนญาติสืบกันไปแหมน้องไอ้น้องตน7 หมายแขวดตน8ก็บรรละเธอพระนาทีการพระประเสริฐเศรษโธผู้บาตนเจ้าบุญเลิศอาสาพงหรือผู้บาโอพัดวิหารประกิตตนเก่า10 พันพระโหสถิตผู้ประทอนสืบต่อคำสอนจากเดิมอ่อนก่อนเก่าสาธุสาธุเจ้าจิมละน้องพระโหสถิตพุทธทนปัจจุบันสร้างสิ่งสำคัญในวัดนั้นมีหลายในเขตพื้นที่มี6 ไร่ป่ายก้อยขยับขยายตั้งแต่เก้าแต่กกรับพระราชทานวิสุงคามสีมาที่9 กุมภาพันธ์2516เสนาสนะสัปะมรดกตกทอดถึงปัจจุบันโอ้ใครมาไหว้มาสาก็มาเอวพอเนอครับ บูชานีวัดทุกหีบปัญญุระธรรมลงลักปิดคำงดงามอัศจรรย์พระไม้แกะสลักและสัตพันธ์เป็นสิ่งยืนยันความหลังเก่าเกือเป็นของกู้วัดสมบัติศาสนาสืบทอดกันมารักษาไว้เป็นแล้วก็ยังมีวิหารไม้ซักก็ฉลุก็สลักประดับลายพฤกษางดงามมาเบ็ดเสร็จเป็นเกตมุงหลังคานักสะดุ้งใบระกาหางวันจอฟ้าภาษากายามุนีสังรีมงคลประทับอยู่ตั้งบนเป็นแก้วสง่าประดิษฐานพระประธานลำผ้าเขารบมาน้อมนาบูชางดงามขนาดเลยเจ้าถัดมายังมีพระอุโบสถไม้สักนะปรากฏก็จังรดงามตาไปในมีพระพุทธสมปรารถนาเป็นพระปฏิมายกหาวงาผ่องแผ้วด้วยปารมีธรรมก็นำมากำจูหลวงพ่อท่านพระครูได้ฟื้นฟูไว้แล้วจิมหลวงพ่อท่านพระครูได้ฟื้นฟูไว้แล้วงดงามห้องแถวสมหน้าสมตาวิหารไม่ซักทองทรงแบบล้านนา
งบประมาณเสียง50 ล้านวันที่30 เดือนมกราคม2552ในปีเมื่ออันทุนเยินเสด็จยกเจ้าฟ้าเอกสร้างขึ้นสู่วิหารไม้สักทองในยกเจ้าฟ้าเนาะคณะศรัทธามาช่วยกันแต่งคิดคารวะบรรพชิตร่วมมือตึงสองพระนามอักษรย่อสดใสเรื่องรองพระองค์ประดิษฐ์สถานหน้าจั่ววิหารทรงปลูกต้นพะยอมฮือออกดอกออกผลเปื้อเกิดมงคลกับวัดสันขยอมนั้นละน้องก็เปิ้นนาวาแยกก็ประการนาติงนึงมันกะตึงนาบัดเต้าเฮาปฏิสังคอนเปิ้นนาวาแยกก็ประการนาทวนสองตึงบัดเต้าเฮาถอนเจ้าข้ามาเนาะเปิ้นว่าบุกงาคนได้อย่าเกิดในโลกสงสารการกินอาการต้านภัยอย่าได้ละบุกงาคนได้อย่านับถึงธรรมะฐานะอย่าเจริญนาสงเจ้าตึงบอกว่าไปนอกไปในเปิ้นร่วมไม้ร่วมมือกันเจ้าพระครูงงพาดวิหารรากิจพอมาลูกศิษย์ได้บำรุงอุดหนุนอยู่ใกล้อยู่ไกลอะไรมาทำบุญเพื่อเป็นการลงทุนหวังผลบุญนะเต้าเอิ้นถึงท่านล่วงลับดับจิตจากไปท่านบ่ห่วงอะไรเอาอย่างไปแหมซ้ำสาธุเจ้าสร้างไว้เต้านั้นเมื่อนั้นยังมีพระเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ก่อสร้างประดิษฐ์ด้วยอิฐถือปูนใต้พระวิหารตั้งฐานมั่งมูลยามเมื่อไปลูนมีการบูรณะสร้างเสริมเติมตุ้มหุ้มทองจังกูดังงานตั้งโชว์ใหญ่โตเป่งว่าเป็นที่ปูจาแกบสักการะเพื่อเป็นใจยะมงคลหอพระไตรปิฎกปกตั้งสร้างมาอาคารศาลาบำเพ็ญกุศลและยังมีสถานอบรมฝึกฝนฝูงเหล่าประชาชนทุกคนทุกผู้นอกนั้นวัดนี้เป็นที่ทำบุญเป็นแหล่งข้อมูลศูนย์การเรียนรู้โอ้เป็นว่ามีที่วัดสขยอมมดเนาะเจ้าสาลงงาเพิ่นบทวิหารใบซักกับเป็นตีนประจักษ์นักแน่นเลิศลูด้วยปางระมีที่ชัดนปัดโอพระคุงงพาดวิ่งห่างรากิจพระเดชพระคุณบุญเลิศอาสาโพบุญใบใหญ่โตเป็นห่มโพของศิษย์ท่านมองระนังเสียงสังขารดับจิตคุณยังสถิตเฮายังตราตรึงสาธุสาธุเจ้าผู้หนูประกันได้จดจันบันทึกก่อเก้าเต่าตึกได้รำลึกนึกถึงคำสอนนาลักคิดได้พินิจคำหนึ่งบทนี้เขาจึงถึงมาสอนเล่าเป็นการยกยอเซ่ซ่องสารผู้การประวัติผลงานเพื่อทุกท่านทราบผู้ขออนุญาตนะและน้องขอตั้งนะโมกับมโนแต่งต้องลิขิตแต่งซ่อมยกย่อมถวายอดีตรองเจ้าคณะกะอำเภอสันทรายมีคุณหลวงลายแพร่ภายติดแบ่งอดีตเจ้าอาวาสวัดสันขยอมเติมต่อหล่อหลอมซ่อมแซมแต้มแต่งผลงานประจักษ์แน่นนักลักแหล่งเป็นนักบุญแห่งสันทรายมีภูมิลำเนาบ้านเก้ากำเนิดอย่าขอใครเปิดเบิกแจ้งขยายบ้านเลขที่148แควดไม้หมู่1พึ่งพายตำบลสันทรายน้อยยามเมื่อกำเนิดชื่อบุญเลิศคำฟูบุญกำบุญจูจะเป็นพระครูเมื่อซอยอ๋อไอ้บุญก็น้อยละน้อง
ใครพับมาตำรานะเจ้าตานะประเสริฐปีวันนะเดือนเกิดลำเลิศสุขสันต์ตรงวันที่10 เดือนกุมภาพันธ์ตัดปี2486พ่อแก้วบิดาฮักสั่งตักเตือนมันดังแม่เฮือนเหมือนโฮมปกคำฟูนะสกุลเครือมุนนะเก่าปกเป็นมองระดกนาสืบลูกพ่อแก้วกับแม่เฮือนนะเจ้าน้อรวมคนนะมันดา5 คนนะพี่น้องได้เกิดนะจากต้องร่วมห้องวงศา1ป้อนานอุทัย2คือป้อทาป้อจีนทัดมาและแม่คำใสบุญเลิศคน5 ลูกตาใส่ใจแก้วมโนใน5ใส่ใหญ่พี่น้องจีม5 คนพี่น้องเกณฑ์การศึกษาท่านเฮียนมาทวนทีจบยันประถมสีดีงามสร้างสมโรงเรียนสันขยมกล่อมเก่าอบรมลวดเข้าเป็นขยมน้องนางปฏิบัติปี2499เป็นนั่นนา4 พฤษภาปีสันวันพัดเจ้าบรรพชาปรารถนายืนยัดอยู่ในร่มชัดนาธรรมโมอันนี้ปีที่ท่านบทน้องเนาะยาววันที่24สวาตุเจ้าน้องไข่หลวงปันยืนพระธิการบุญชื่นอินทะโชโตคุณแน่เป็นพระอุปัชฌโยได้น้อมมโนสั่งสอนเฮือเจ้าโลกพระธรรมนำความชุ่มเย็นเป็นสัมมเนรได้บำเพ็ญคำเจ้าละน้องสมณเณรบุญเลิศเกิดเพียรเกียรงานอุปสรรคทุกดันผ่านมาหลายปีอาศัยมานะวิริยะขันตีจนมาถึงปี2508ออกเก้าค่ำวันพัดเดือน6 มีนาคมยามดอกกว่าวบ้านจมมาสีแดงอมเศษปุ๊บผสมบดได้กำหนดหมายแฝดพี่น้องก็มาเวทปอยดาปอยแล้วเนอเจ้าเป็นสามมักเน้นหลวงบำเพ็ญเป็นตุ้มเธอได้ยาลอดลุงจุสิ่งปรารถนาวัดสันไซมูลขวงพันธังสีมาด้วยกราบอุปชาครูบาสีมุนเจ้าท่านเจ้าพระครูมงคลคุณาธรจีพร่ำนำสอนในตอนเป็กนั้นเราจีพระใบดีกาแก้วสุรตาโนกุฏทางคันโทกิลโสต้องแถมและยังมีพระปลัตตาคำจารุวัดโนวัดต้นจานคู่สวดกรรมวจาจารอนุสาวนาจารครบควรพิธีการอุปสมบทบวชสำเร็จดีงามตามบทหมู่หมวดเป็นตีอ้างอวดเจยบานโพชายาประกาศหมายถึงผู้องค์อาจแคล้วขาดกาหารเมื่อได้เป็นตุเพิ่มปุสมปานฝึกฝนหนทานวิชาการหลายข้อนักธรรมจังเอกบ่ได้เบรกได้เบาปฏิบัติคัดเก่าบรรจุเศร้าย่อทอละน้องพระธรรมเอกสารนักวัดสันไซมุนปังเมื่อไปลุนท่านยังแสวงหาเพิ่มเติมมาสร้างสมมัธยมศึกษาเพื่อนำพัฒนาวัดวางให้สำเร็จการศึกษานอกโรงเรียนพระธาตุห่างริงพูนชัยถึงเดินหน้าทางไกลโดยใจเดียวเด็ดจบมัธยม2541ก็สำเร็จนาแล้วต่อปังริญญาวัดหลวงละปูนบุญเนอร์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านมีมโนในไฟการศึกษาคณะพุทธศาสนาพุทธศาสนาเข้าไปเรียนวิชารุ่นที่49ปี2545สำเร็จการศึกษานำความรู้วิชากรรมวัดวานี่เราจีมและน้องใบปริญญากะลา
การศึกษาพิเศษสำเร็จหลายทานหลักสูตรโรงเรียนพระสังฆาธิการสำนักสถานวัดพระสิงห์เชียงใหม่และหลักสูตรผู้สอนปริยัติธรรมฝ่ายแผนกธรรมน้อมนำใจใส่ลูกพระลูกเนนเกณฑ์กำลังใหญ่จักจูงเฮือฟักไฟวิชาความสามารถพิเศษการได้ทำมาจับสำเนียงเสียงชัดจวนสงัดโสตาท่านยังหันนัดอักษรนั้นนาและยังรักษาพิธีกรรมเปิ้นบันด้านนวกรรมตึงหอธรรมวิหารโบสถ์อาคารฝีมือท่านทั้งนั้นฮัลโหลแบ่งมดนะแม่นละเจ้าละน้องด้านการปกครองและสมณศักดิ์เป็นสิ่งประจักษ์ยกย่องสรรเสริญมีความใส่ใจเช่นสมัยนานเมินตั้งแต่เริ่มดำเนินรักษาการเจ้าอาวาส2517ได้ดำรงเจ้าอาวาสมันคงตรงใจโยมญาติเป็นเกียรติตระกูลกำจูนบักขาดทำด้วยความสามารถโอ้ปี2520ไปสัตว์ทางใดเพิ่งเข้ามาฝึกฝนเพราะเป็นประธานหน่วยอบรมประชาชนในเขตตำบลบ้านสันทรายน้อยเป็นผู้นำตุพระเอาธรรมะออกขยายเขตตำบลสันทรายได้สบายเรียบร้อยสุดยอดเลยเจ้าอาจารย์ตีมและน้อง2530มีประกาศแห่งองค์พระบาทเป็นพระราชกุศลวันที่5ธันวาวันเฉลิมพระชนเป็นมิ่งมงคลได้เลื่อนสมณศักดิ์ท่านได้รับพระครูชั้นประทวนดีงานสมควรเลิศล้วนแน่นนักผลการทำงานเป็นหานเป็นลักได้หันประจักษ์งานดีงามได้รับมาวันที่5ธันวาเนาะเจ้าวันที่5ธันวา2536มีข่าวเป่าปกยกเลื่อนติดตามพระครูสัญญาบัตรมีราชทินนามมงคลดีงามเลิกดีผ่องแผ้วพระครูโอภาสวิหารกิจความดีจากจิตได้สำเร็จผลแล้วได้เป็นท่านพระครูแล้วเนาะละน้องตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดราชจันทร์โพยังมีมังโนข้อพรหมวิหารบ่ได้ยาทิ้งละก็สปะการงานบอกว่าบริหารรายการเผยแพร่พระธรรมมาพูดเทศนาแก่แง่สัตหาถ้านางอะไรแง่คนทุกข์ยากจนดิ้นรนยามแย่ยังได้เงินช่วยแพ้เยียวยาเหลือมดและเจ้าให้ในปี2537เพิ่มความมาเหนื่อยเน็ตขึ้นแห่มาอัตตาตำแหน่งเจ้าคณะตำบลนาว่างสามติสั่งพามอบหมายมาให้สันไซน้อยสันพระเนตรเป็นเหตุจำนวนภายในตำบลต้องตกลงรับฟังจีมละน้องแถม1 ปีทัดรับเอาภาระเป็นคณะตำบลเขตสูงสันพระเนตรสันไซน้อยก้อยกำดำรงเฮอได้มั่นคงสงบเตียงเต้าในปี2542ได้รับสนององค์พระยอมเจ้าคณะตำบลจันโหนั้นเล่าดีใจหนุ่มเท่าสาธาปีเดียวกันนั้นได้มีการแต่งตั้งบรรลุยุยังได้เป็นฝั่งเป็นฝาข้อความระบุมีพระอุปชาอำนาจหมายทาสามารถทบทวนบวชเนนเป็กตุตาวัตถุประสงค์เป็นตนเป็นองค์ทรงธรรมเลิศล้วน
ละน้องเล่งเลื่อนเป็นเจ้าคณะตำบลอาจารย์เอกถ้าลงทรงเสกมีงานเอกปากันแค่ธันวาคมเดือนกำสมปันในปี2547ทัดนั้นมีบัญชามาติงได้เสนอรองเจ้านาคณะอำเภอตั้งสำเร็จในปี2551ท่านนั้นก็เป็นเฮ็ดนาแม่2554มีการนาเลื่อนค้นซ้ำมานาจันนาเที่ยงมันนาติดตามมารองเจ้าคณะอำเภอจันเอกดีงามเนืองโดยงานสร้างความดีมามากคนช่วยปกป้องสงฆ์ดำรงศาสนาสันไซสืบมาบัตุผาให้ฮอนจีมและน้องในสมัยพระวชิรเก้าองค์พระบาทเจ้าได้ต่อเต้าสืบสารเลื่อนสมณะสร้างพระราชทานพระสังฆาธิการทั่วในประเทศแซวเป็ดกรกฎาคม2562เฉลิมฉลองพระชนพิเศษเจ้าครูบาเฮาเข้าในหมายเหตุเลื่อนจันตามเขตเป็นบุญโอ้หน้าบุญครูบาเจ้าหน้าบุญสักขาเฮาน้อเจ้าเทียบเท่าเจ้าคณะกับอำเภอจันเอกเป็นอดิเรกกับพิเศษกับหนุนยกย่องละเอียดด้วยเกียรติคุณมากมายเพิ่มพูตามข้อมูลเบื้องต้นถ้าหื้นเล่าจนครบจำเป็นได้กบกัดตัวยกมือขึ้นเหนือหัวกลัวเป็นกำลังโลนโอ้โหเป็นว่าพันนี้นี่จะเอากัดตัวกบสองก้อนก้าโอ้ข้อมูลประวัติมีหน้าขนาดเจ้าเยินสดับฮับฟังต่อทำนองเงี้ยวหรือทำนองเสเลเมาเจ้าได้เล่าประวัติพัดเอางาตั้งไปยังมีแหมลายบรรยายตึงบัดจะห้องอาสูมังอาสาเมื่อใส่เข้าห้ามต้นขาดเงางาห้ามเข้าขาดไปเพราะงาคูบาเจ้าผลงานสร้างเราพัดตึงบ้านตึงวัดพัฒนางามากมายนายท่านนายมีคุณต่อสันทรายและทั่วเจียงใหม่รางวัลนายยตกาศเกียรติคุณสว่างไพบุญควรคู่กับไว้รางวัลวัดพัฒนายกไว้และท่านยังได้รางวัลคุณประโยชน์แนวทางต่อศาสนาวัดคณะทำรางวัลหงทองคำบุคคลเป็นตัวอย่างรางวัลเสมาธรรมจักรทองคำเพราะว่าเป็นผู้ทำนำคุณประโยชน์ไว้โอ้มีนักมีหลายแต่น้องแต่เจ้าสมเด็จพระเทพพระราชทานให้เป็นเกียรติยิ่งใหญ่ใจใส่สืบสานและปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมาสร้างประจักษ์ผลงานหวานท่านหวานการบำรุงบริหารศาสนายกย่องในความเป็นพระมีธรรมะกำอยู่ในความเป็นครูได้ดูแลปกป้องเมตตาลูกศิษย์ญาติมิตรพี่น้องต่างยกย่องในพระคุณพระเดชความดีเมตตาคุณนาอบอ้อมอารีตลอดหลายปีมีแต่พูนเธอเครื่องยนต์เครื่องจักรยังลูหักสลายนับอย่างกับร่างกายย่อมเสื่อมคลายอ่อนล้าแม่นละเจ้าไว้จันทิพย์
นับตั้งแต่ท่านอายุ45ได้ตรวจพบว่ามีโรคประจำตัวเบาหวานความดันมันเข้ามาแทรกบ่หูที่แรกบ่แตกตื่นมึนมัวหนัวท่านหนัวต้องควบคุมเก่งกวงเรื่องกำกินเข้าบาดโรคภัยไข้เจ็บมาเข้าไผ่ออกไผ่นะไอ้น้องจนอายุท่านยัง70 กว่าปีเริ่มกายอินทรีย์มีความผิดพลาดข่าวว่างติดเชื้อกระแสเลือดอาพาธแพทย์หมอสามารถยาคือใครสั่งขึ้นแพทย์พยาบาลทำการนังรักษาท่านก็ได้ปีกมาอยู่วัดวาอย่างเก่าหน้าตาสดชื่นกำลังฟื้นตัวเกิดโรคเจ็บหัวข้างขวามาซ้ออายุ77 ปีแล้วเนอะน้องเนอะส่งเข้ารักษาห้องยาหลายหลังหมอได้ตรวจย้ำวินิจฉัยความเห็นจากตรวจได้การปวดศีรษะตามลักษณะตาโรคไมเกรนท่านเน้นรักษาอยากเย็นต้องจำเป็นเร่งด่วนโอ้เจ็บหัวนี่มันต้องแบบม่วนนะพันนี้เนอะเจ้าเดือนพฤษภา2563ติดต่อสอบถามห้องยาครบถ้วนลูกศิษย์เอ็นดูท่านอยู่บะม่วนเลยรีบเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่แต่นาจนมีอาการก้อยยังแว่นมาตั้งสายตาเบื้องขวามัวผ้าถึงตาผ้ามัวทรงตัวบ่ค่อยไหวแต่ท่านยังตั้งใจภาวนาเคร่งครัดโอ้มีศีลธรรมประจำใจตลอดนะเจ้า23 กระดกกระแดง63 หมอนดมีการตรวจวัดพบผ้าไตสูงตรวจพบมาชิ้นเนื้อตาและโพรงจมูกยังบาดหูกยังเอ็นดูตุ้งลุงปุงท่านปุงแพทย์หมอมามุงต้องผ่าตัดเด็ดขาดยังแว้นอยู่ใกล้หมอละเจ้าปีสิงหาอาการยังทรงใหญ่จากตึกส่งโรงพยาบาลมหาราชปอดซ้ำติดเชื้อแบคทีเรียไรายกาดเมื่อท่านมีการไอเกิดการอักเสบเป็นเลือดซึมขึ้นสู่สมองซีกขวาและยังเชื้อราอุดตันในเส้นเลือดวันที่19 เดือนสิงหาคมหลวงพ่อมดลมแย้มตะวันลับฟ้าโอ้ยเอ็นดูครูบาแต่18 นาฬิกา 43 ค่ำหน้าญาติโยมตรวจหน้าน้ำตาย้อยไหลได้จดจำเป็นธรรมะสังเวชด้านได้ป้องเหตุทุกปลายนาใหญ่ตั้นใหญ่เลือดแต่ความอาลัยให้คุณของตาลโอ้ยอะไรครูบาเจ้านะน้องเนาะเจ้าสิริอายุ77 ปีคนงามความดีมีมากหลายด้าน55 พรรษาที่เข้ามาบวชนานแสร้างความคงมั่นด้านพุทธศาสตร์เรื่องไรท่านได้อุทิศทั้งกายและใจจะเป็นผลในนิพพานแก้วโยพระพงษ์โงภาสวิหารรากิจนานามนี้สถิตติดตึงเตียงโตวัดวังงามราม3 ดวงแก้วเจ้าดีงามบ่สวรรค์เจ้าติดตามนำนางว่าบุญถือบุญมาเกิดนำกำคือเลิศได้ตึงเลิศตึงงามยามฝ่ายยามมิ่งมงพ้นนามได้จดจำน้อมลิงสะโพแก้วก้างาทานสร้างบุญสมเปินเป็นทานยศยิ่งบาปอกุศลวังลงห้องทิ้งได้ทำแต่สิ่งดีงามประเสริฐเบิกบาน
ท่านได้แต่งสร้างวางแนวงามรากฐานสถานลูกหลานได้สืบสานต่อสถานลูกหลานบ้านสันขยอมต่างได้หล่อหลอมพ้องใจกันแล้วสืบปณิธานสมพานเพิดแท้พระครูตนแก้วไว้แนวกำสอนหลวงพ่อมอบหมายสืบสายกำจูสู่ท่านพระครูสถิตธุราธรวอนท่านวอนหมู่ราษฎรสาธุชนทุกฝ่ายอย่าได้ช่วยกันสนับสนุนก้องกำจูนบำรุงสืบสายเพื่อเป็นประโยชน์โพดไปต่อตายส่งเสริมถวายให้กับเจ้าหลวงพ่อบุญหอมขอปานละมีปกเก้าปกยอมสถาสันขยอมลูกศิษย์ทุกทางขอบคุณนะเจ้าภาพขอกลับมาไว้สาท่านได้เมตตาจับเข้ามาครั้งจัดธรรมสองประวัตินาทีดีจันติมาพันนิ่งยกมือพนมก่อนไว้สาตันเจ้างาวาดท่านมนวัดสันขยอมหรือว่าพระครูสถิตทุกนางราธรแจ้งทรงจอมตองได้มาซ้อมขอบคุณในความเมตตาท่านเจ้าพระครูเจ้าพระผู้ประหลัดลงยาน้องาวางโรเจ้างาวาดเมโจขอยกมือตั้งท่านคือกับโอกาสเฮานั้นได้มาสอนประวัติหลวงพ่อบ่มองท่านอภัยรักหรือว่างาท่านหัวแจ้งสอขอย่อมือกราบพระครูประหลัดกิตติพงษ์ประสานฝ่ายดำเนินงานติดต่อเรื่องนี้ขอกราบไหว้สาขอบคุณเมตตานักนะครับอนุรักษ์สืบสานเสียงซ้อเสียงปีพระอาจารย์เกณฑ์จะยกมือโยสูงไว้พระครูปันลัดน้ำชายากิตติโสภาโรหนูเจ้าแม่นานด็อกเตอร์พระอาจารย์นามว่าแก่นครับพระอาจารย์แก่นน้องน้อเจ้าไว้พระอาภิราชขันติพระโรเป็นร่มโพจิตใหญ่นักแน่นท่านตึงหูลักหูแหล่งและยังแกว่นพัฒนากู้อย่างแต่นาท่านนี้ลูกอย่าขอไว้สาพระปริญญาแห่มตนแห่มรู้พระชัยนางลงชัยมังพาโลบัดใจคุยโวเป็นเจ้าภาพช่วยก็ขอไว้สาพระอาจารย์ฟุกตัวนะเจ้าหรือว่างตูฟุกหูจักดังอันและโยมตั้งบ้านตึงบางฮือมัวมองขอบคุณนะตั้งด้านผู้ใหญ่ได้เงาใจใส่เป็นเจ้าภาพแน่นอนวอนเจ้าท่านวอนพ่อหลวงอินสอนบุญธรรมแถมท่านขอบคุณพ่อหลวงอินสอนที่เมตตานะเจ้าเมื่อไงยังมีงี้แม่หลวงแสงเจินตะกุนบุญทำน้ำใจเปิ้นกว้างพองขอบคุณสถานจ่วยกำนางดัชนีแถมพลแถมทานใบพูนางดัชนีฟ้าเทวเรนิโคคนใหญ่คนโตที่ได้เป็นเจ้าภาพคุณบรรยงมณีใจทำใจศิลและคุณไพรินตระกูลดอกไม้โอ้เจ้าภาพหลายท่านหลายคนนะครับขอบคุณนักๆรับเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ครั้งใหญ่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันและคุณพันเทพกินาทีระโรดสร้างประโยชน์ในงานนาเจ้าแม่นานรับอุปถัมภ์รับเป็นเจ้าภาพมีคุณในกร
ตระกูลหุงอยู่ได้มาขอมาดูมาช่วยกันเด็ดขาดได้อุปถัมภ์รับเป็นเจ้าภาพได้จัดทำถวายโซและปีแต่นาพี่น้องสันขยอมทุกหลังคามีจิตอาสาปากันมาโจได้สอบประวัติหลวงพ่อท่านพระครูกำบัดถูกหูขอสู่มากราบ10 นิ้วจังโซไม่จะยกขึ้นต้อมแต่งกำโซส่งได้โซถวายได้ยฟัง2,000นิ่งจันติดมันพังพาดพิษขอสู่มาเผยนายเจ้าแม่นายตึงยิงตึงใจและผู้ฟังถูกทางพี่น้องสันขยอมมาขอให้โชคดีบารมีเตื่อมนำมากำสังทักษากับพี่น้องทุกท่านขอให้มีใจมีโจแหมก้ม10 นิ้วจังซอย่อมือสาสารขอปงลงวางซอประวัติหลวงพ่อวางท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์053-226-058-406 053-943-691ปิติสุขให้ทุกทินที
ร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ เสียงคลื่
บอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาๆบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์อยู่แห่งไหนไม่ตกใจเหมือนบ้านเราผู้มีลำนาวป่าเขามาลึกคาเป็นถิ่นฐานกำเนิดเกิดเรามาสุขหนักหนาหาไหนจะเทียมทันผู้บ่าวสาวเข้าวัดทำความดีก็เจดีย์ถือศีลทำวัดกันสุดแสนงามยามต้องแสงตะวันโอ้วิวงามยามแลงบ้านของเฮาโอ้บ้านเราดีอย่างนี้อุดมดีพร้อมทั้งมีวัดวาอารามแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ตั้งโรงทานเป็นรากฐานแต่นานโบราณมาเมื่อแลไปอยู่ไหนก็แสนดีประเพณีมีมาแต่แสนนานอยู่เมืองไทยขับในหลวงสุขสำราญมหัศจรรย์บ้านเราถูกใจจริงอย่างนี้อุดมดีพร้อมทั้งมีวัดวาอารามแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ตั้งโรงทานเป็นรากฐานแต่นานโบราณมาเมื่อแลไปอยู่ไหนก็แสนดีประเพณีมีมาแต่แสนนานอยู่เมืองไทยขับในหลวงสุขสำราญมหัศจรรย์บ้านเราถูกใจ กำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
สร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จงปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชี
พระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมั่นอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองไม่มีอะไรมากันให้คนเคืองศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิต
ฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมั่นอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองไม่มีอะไรมากันให้คนเคืองศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิต
เช้าตรู่สวดมนต์ทำวัดเช้าสายหน่อยตะเข้าใส่บาตรไปจังหันถวายอุทิศแผ่เมตตาจิตให้กันและกันฟังเทศน์ก่อนฉันจังหันนั่งสมาธิสงบใจประเพณีไทยบรรพบุรุษให้เรามาอย่าได้เลิกรารักษาผู้ฟ้าเมืองไทยพระเจ้าตากสินพระนเรศวรพ่อขุนรามยิ่งใหญ่ศรัทธาเธอไทยแผ่นดินไม่ไร้ซึ่งคนดีพระมหากษัตริย์ไทยเป็นพุทธมากะรับเอาพุทธมาเป็นธุระในพระฤดีประกาศพระองค์ในพระราชพิธีแผ่นดินไทยนี้เราจะครองโดยธรรมธรรมะจังหันทำบุญทำทานเข้าวัดเป็นข้อปฏิบัติขจัดหนี้เวรหนี้กรรมทำได้อย่างนี้ถือว่าท่านปฏิบัติธรรมกุศลน้อมนำถวายแด่องค์พระผู้มีพระภาคพิธีแผ่นดินไทยนี้เราจะครองโดยธรรมธรรมะจังหันทำบุญทำทานเข้าวัดเป็นข้อปฏิบัติขจัดหนี้เวรหนี้กรรมปฏิบัติธรรมกุศลน้อมนำถวายแด่องค์พระผู้มีพระภาค ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรม
เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์อยู่แห่งไหนไม่ตกใจเหมือนบ้านเราผู้มีลำเนาป่าเขามาลึกคาเป็นถิ่นฐานกำเนิดเกิดเรามาสุขหนักหนาหาไหนจะเทียมทันผู้บ่าวสาวเข้าวัดทำความดีก็เจดีย์ถือศีลทำวัดกันสุดแสนงามยามต้องแสงตะวันโอ้วิวงามยามแลงบ้านของเฮาโอ้บ้านเราดีอย่างนี้อุดมดีพร้อมทั้งมีวัดวารามแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ตั้งโรงทานเป็นรากฐานแต่นานโบราณมาเมื่อแลไปอยู่ไหนก็แสนดีประเพณีมีมาแต่
นนานอยู่เมืองไทยขับในหลวงสุขสำราญมหัศจรรย์บ้านเราถูกใจจริงอุดมดีพร้อมทั้งมีวัดวารามแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ตั้งโรงทานเป็นรากฐานแต่นานโบราณมาเมื่อแลไปอยู่ไหนก็แสนดีประเพณีมีมาแต่แสนนานอยู่เมืองไทยขับในหลวงสุขสำราญมหัศจรรย์บ้านเราถูกใจจริงแจ้งสีแดงงามตานกบินทลาออกมาจากรวงรังคิดถึงเรื่องเก่าเราบวชแต่หลังฟังสิท่านฟังท่องป่าแดนไทยถิ่นโบยบินหากินใจทวินเรียนทำวินัยเพิ่งจะพลัดพรากทุดงแดนไกลแต่ว่าหัวใจไม่เคยกลับกลายยินเสียงเสือเสียงช้างมันร้องโอ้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 ยชีวาโดยจิตกุศลเมตตาเป็นสุขหันษาทั่วเธอเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยเท่าแสงส่องฟ้าอำไพยื่นคำสีขาวถ้าเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นแบ
บิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดคือออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนั้นแก้วมีโอกาสได้เวียนไหวชมจำลองจากดอยสุเทพน้อยทุ่งผู้ทาสบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นทั้งนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นบางร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนั้นแก้วมีโอกาสได้เวียนไหวชมจำลองจากดอยสุเทพน้อยทุ่งผู้ทาสบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นทางนำพาความสุขพระเนรที่ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นฟังร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืใจโยใจโจแก้วเพลีสุภาเลิกเกษมสีห้องแผ่วปัจจามิตรจุงลานิปังปายไปเนินไพญาจุงกาดแก้วเลิศแล้วเจียงคานขอนอบน้อมเอากุลพระเก
แก้วเจ้าดังสามประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุลพ่อกุลแม่กุลครูบาอาจารย์กุลศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปปกห่มรักษาปออกไม่ออกศรัทธาตั้นสาธุชนคนดีผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านขอถวายความเคารพแสดงความนับถือพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์เจ้าที่เปิดวิทยุฟังอยู่ที่วัดที่ว่าเวลานี้เจริญปอนศรัทธาญาติโยมตั้นสาธุชนคนดีผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านธรรมะสวัสดีสวัสดีตอนบ่ายเวลาบ่าย3 โมงมาปะกันในรายการสาระธรรมยามแลงหลังจากที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้รับประทานอาหารกินข้าวกินน้ำบางท่านก็พักผ่อนนอนเล่นเปิดวิทยุฟังบางท่านก็อยู่ที่ทำงานอยู่ที่ร้านอยู่ในรถอยู่ตามสวนตามต้งตามไร่ตามนาอยู่ปื้นกะล่างกลางเตินอยู่ที่ไหนก็ฟังได้มาแล้วเนอมาแล้วมาปะกันแล้วมาปะกันในรายการสาระธรรมยามแลงปะกันวันนี้เป็นวันพัดพฤหัสบดี13 มกราคม 2565วันนี้เป็นวันเดือน4เหนือขึ้น11 ค่ำเดือน4เหนือขึ้น11 ค่ำพร่ำว่าเป็นวันพัดพฤหัสบดีหลายท่านก็ได้ทำภารกิจต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปิดวิทยุฟังรายการเป็นกำลังใจยามแปลงศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเปิดวิทยุฟังไปโดยทำงานไปโดยบางท่านก็นอนฟังทางวิทยุดูทางเฟซทางไลน์ญาติโยมทั้งหลายศรัทธาก็มีความสนใจมาปะกันเป็นประจำเวลาบ่าย3 โมงเป็นต้นไปรายการสาระธรรมยามแลงนี่ดำเนินรายการโดยอัตมภาพพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปากตางเจริญตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินรายการจะมาอยู่เป็นกู้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสัปดาห์ไหนก็3 วันแบ่งกันกับตุลุงยองหรือว่าท่านชัยวัฒน์นาคเสโนวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันจันทร์วันการท่านชัยวัฒน์วันพุธอาตมาภาพพร้อมกับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีวัดม่อนฤาษีรายการสนทนาธรรม
ส่วนวันพัดวันศุกร์อาตมาภาพก็มาเข้ารายการเหมือนเดิมส่วนครูบาอาจารย์รูปอื่นตนอื่นนั่นก็รอมดเดือนมกราคมแล้วก็ถ้าขึ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็รอฟังเอาว่าจะมีครูบาอาจารย์รูปไหนตนได้มาร่วมรายการแถมหลังจากที่เราได้ฟังเทศน์ธรรมตลอดพรรษา3 เดือนปี64ปีแล้วก็ต่อแถม2 เดือนคือพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมก็จบไปปี64พูดถึงปีแล้วในสีไก่นะ4 โมงจัดรายการตั้งแต่ปีแล้วแหละ4 โมงนะที่จริงก็ผ่านมาแค่13 วันวันนี้บ่ได้เฮาก็กหาสวัสดีปีใหม่กันได้13 วันรายการสนทนาธรรมประจำวันพุธอย่างตะวานี่ก็อาตมาภาพก็จะได้ร่วมกันกับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีแต่เนื่องจากว่าท่านพระครูติดศาสนกิจเปิ้นปิกมาถึงเมืองไทยเฮาละปิกมาตั้งแต่วันที่9แล้วก็เข้าสู่ระบบกักตัวที่กรุงเทพมหานครที่สนามบินเปิ้นก็มีที่กักตัว7 วันคือ1 สัปดาห์เปิ้นก็จะปิกเชียงใหม่ในวันที่16 มกราคมแล้วก็จะมีสืบชะตาคือท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีในวันที่20วันพฤหัสบดีที่20ก็คือวันพัดหน้าเนี่ยกะวันนี้วันพัดที่13วันพัดที่20ก็คือเดือน4แรม3 ค่ำจะได้สืบชะตาคือท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีจัดที่วัดม่อนฤาษีเนอะแล้วก็ปลายเดือนมกราคมคือวันที่26ท่านพระครูก็จะได้มาจัดรายการเหมือนเดิมมาจัดรายการพบปะศรัทธาญาติโยมเหมือนเดิมรูปแบบเดิมคือสนทนาธรรมถามตอบปัญหาแล้วให้ศรัทธาโทรมาเหมือนเดิมเนาะท่านพระครูเปิ้นไปปลูกศรัทธาไปปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศอเมริกาไปสร้างศรัทธาอยู่ที่ปุ้นเนื่องจากว่ามีวัดสาขาวัดอโนกาซึ่งท่านอาจารย์วิระฐานิสโรวัดเก่าเจริญธรรมที่จังหวัดพังงาก็เป็นลูกศิษย์เป็นลูกหม้อวัดม่อนฤาษีแล้วเปิ้นก็ไปเป็นเจ้าวาดวัดเก่าเจริญธรรมที่จังหวัดพังงาศรัทธาญาติโยมหลายท่านที่ไปกับคลื่นสีขาวเมื่อ3 ปีก่อนนั่นก็ไปพังงาแล้วก็ไปปริวาสแถมแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อจำเนียนที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ซึ่งตอนนั้นหลวงพ่อจำเนียนเปิ้นยังอยู่ที่วัดถ้ำเสือก็ไปตลอดร่วม10 ปีแล้วก็เนาะไปตั้งแต่วัดถ้ำเสือบัดนี้หลวงพ่อจำเนียนเปิ้นมาอยู่ที่เขาหลาวราชบุรีก็ยังไปกันอยู่ครั้งล่าสุดนี่ก็ก่อนโควิดนี่เฮาไปกันที่วัดเก่าเจริญธรรมพังงาซึ่งท่านอาจารย์วิระท่านไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดอโนกาอเมริกาแล้วก็นิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีไปสอนกรรมฐานสอนฝรั่งปฏิบัติธรรม1 พรรษาแล้วเพิ่นก็จะฟื้นฟูสถานที่นั้นเป็นวัดโยมได้ถวายที่ดินก็อาศัยครูบาอาจารย์ไปจำพรรษาอยู่ที่หั่น7 รูปก็มีท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีพร้อมกับพระลูกวัดพระธรรมทูตสายต่างประเทศไปอยู่ที่หั่น1 พรรษาออกพรรษาแล้วก็ท่านพระครูเปิ้นก็ปิกมาที่เมืองไทยเฮาเนี่ยศรัทธาญาติโยม
ก็ออกพรรษาแล้วเปิ้นก็อยู่ต่อจนถึงสิ้นปีนะเพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนั้นก็รุนแรงเปิ้นก็บ่ฮื้อมีการเข้ากันออกประเทศประเด็นนี้เปิ้นก็ปลดล็อกฮื้อเข้าออกได้มันเกี่ยวเนื่องกันหลายท่านถามหาเป็นได้ท่านพระครูเปิ้นบ่จัดรายการแล้วก็เปิ้นไปที่ไหนยังได้ก็ปลายเดือนนี้ก็ได้ฟังกันละเนาะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเอาละอู้ไปกับเวลาก็ไล่ก้นไปติกประเด็นนี้ก็3 โมงกับ17 นาทีกำเดียว3 โมงครึ่งอาตมาภาพจะต่อสัญญาณไปที่ท่านมหาสมชาติคือเปิ้นได้อู้ว่าอยู่ไหนประเดี๋ยวนี้เดินตั้งแต่ดอยนางแก้วได้3 วันเดินมาตั้งแต่วันที่11แล้ววันนี้วันที่13เดินได้กี่กิโลแต่เจ้าก็ว่าจะสัมภาษณ์ท่านตี5 ครึ่งแต่เจ้าเป็นว่าท่านกำลังสวดมนต์ทำวัดแล้วก็บันทึกเทปการจัดรายการออกที่ลำปางเลยบ่ได้สัมภาษณ์พระเจ้าก็จะสัมภาษณ์ไปจนถึงวันอาทิตย์เนาะศรัทธาญาติโยมถ้ามีจังหวะอาตมาเข้ารายการก็สัมภาษณ์ท่านจนถึงปุ๊บถึงเมืองฝางปุ๊บวันไหนก็สัก20 นาทีนะก็เตียวเฮ็ดได้เนาะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายวันไหน20 กว่ากิโลนอนที่ปัจจานอนป่าเหี่ยวปัจจาก็ปั้มเป่งบารมีของไผของมันไปเนาะศรัทธาญาติโยมคือความตั้งใจของเปิ้นอย่างนั้นแล้วเปิ้นก็เคยเดินมันแล้วปีก่อนนั้นก็เตียวตั้งแต่ลำปางไปสุราษฎร์ธานีไปสวนโมกพุ่น2 เดือน 2,000 กิโลปีนี้ก็ตั้งใจจะเตียวแหม2 เดือน 2,000 กิโลเตียวมกราแล้วเปิ้นก็จะสิ้นสุดมีนาก็ตัดกับที่เฮาจะมีงานพระศรี2 เมืองพอดีเพื่อตอนนั้นท่านก็เดินก็แล้วละนี่ศรัทธาญาติโยมอาตมาก็มีใจเหมือนกันก็กล้าเตียวลงคันใดดอยนางแก้วก็สั่นเนาะมีใจแค่เตียวอยู่ก็ตั้งใจไว้แล้วถ้าว่าวันที่เขาจะยกชัดนะก็ตั้งใจไว้ละจะเดินธรรมยาตราเหมือนกันเดินบักไก่เตียวจากเขื่อนแม่กวงปากตางเขื่อนแม่กวงก็เตียวขึ้นไปถึงดอยนางแก้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก2 วันนะวันไหน20 กิโลก็40 กิโลก็ประมาณนี้แต่ที่จริงบ่ถึงนะจากแม่กวงไปดอยนางแก้วแต่เขาก็ตีไปเป็น2 วันเองถ้าเขาจะยกชัดวันที่18 19 เช้าเนี่ยเขาก็ต้องเตียวก่อนสักติดไปถึงปุ๊บเขาก็เข้ากรรมที่หั่นก่อน7 วันนะอันนี้คือความตั้งใจเนอะถ้าบ่เมื่อยบ่ยังถ้าบ่เป็นยังเหตุก่อนนี่นะเตียวแน่นอนแล้วก็หมู่เจียงไฮ้ก็จะให้ท่านสมชาติเตียวนำเตียวตั้งแต่ปากตางวังเหนือแล้วก็มาซุบกันที่ดอยนางแก้วไผ่แค่เตียวก็เตียวก่อนมอก100 เมตรแล้วก็ย่างก็ได้มอกเตียวเป็นปารมีเนาะเตียวสัก100 เมตรแล้วก็ขึ้นรถไปหรือบางอันใกล้จะถึงแล้วก็ประมาณสัก100 เมตร500 เมตร1 กิโลเขาก็ไปวกเอาตั้งหน้าเพิ่งก็ได้เตียวด้วยกันเอาเป็นมติอันนี้ก็ก้อยว่ากันเนาะเอาละศรัทธาญาติโยมก่อนที่จะเชื่อมสัญญาณไปที่ท่านสมชาติชาตะปัญโยวันนี้อาตมาภาพก็อยู่กับญาติโยม2 ชั่วโมงเวลามีเปรอะเนาะบ่าย 3 ถึง 5 โมงแรงก็จะอู้ถึงเรื่องใจคนเฮานี่ก่อน
ก่อนที่จะอู้เรื่องใจของคนเฮานี่ก็ขออู้ถึงเรื่องวัฒนะกับหายนะเห็นสักหน่อยเฮาก็จะได้หมดความสงสัยในใจศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนเฮาก็จะอู้เรื่องดีเรื่องเสื่อมเรื่องขาวเรื่องดำเรื่องดีเรื่องบดีวัฒนะกับหายนะนี่เป็นลักษณะที่มันตรงกันข้ามกันวัฒนะนี่แปลว่าเจริญอย่างเฮาทั้งหลายจังได้ยินเจริญอายุวัฒนะก็แปลว่าเจริญอายุเจริญขึ้นไปวัฒนะมงคลอย่างวัฒโนวัฒนะนี่ก็แปลว่าเจริญหงเหียนวัฒโนก็แปลว่าหงเหียนเจริญนี่นะตรงกันข้ามกับคำว่าหายนะนี่แปลว่าเสื่อมใจของคนเฮานี่ก็มีสองอย่างมีตึงสูงมีตึงต่ำมีตึงเจริญมีตึงเสื่อมเนี่ยเจริญหรือว่าเสื่อมเฮาพอกันง่ายๆอย่างนี้ถ้าสิ่งดีๆมารวมกันห้องว่าเจริญเอาทั้งหลายไปกินไปทานไปไหนที่ไหนด้วยกันลุ่มๆชุดขาวเครื่องสีขาวชุดขาวนี่เป็นเครื่องแบบชาวพุทธใครจะว่าซาลาเปาก็จ้างเขาเอาบัตรถ้าไปใส่ใจนะซาลาเปานี่ไส้ในมันซ้ำลำซาลาเปาถ้ามันเป็นขาวล้วนมันก็ไปกินได้เพราะก็กินไส้ถั่วไส้เค็มเหมือนกันเนาะญาติโยมทั้งหลายเจ้าพุทธเขานี่มันเสียจุดเนี้ยเสียจุดที่ว่าเฮือกันเนี่ยมองแง่กันว่าเฮือกันเปิ้นใส่ชุดขาวก็ว่าเปิ้นเป็นขาวซาลาเปาเนี่ยจะซาลาเปาหรือบ่ซาลาเปาก็แล้วแต่ไผแต่มันอันนี้จะใส่ชุดหยังก็ได้ญาติโยมทั้งหลายบ่ใช่ว่าไปก็จะต้องใส่ชุดขาวไปตลอดก็บ่ใช่ใส่ชุดอื่นสีอื่นไผก็บ่ว่าหยังเฮาจะไปว่าหยังเฮากันญาติโยมทั้งหลายบางทีขาวก็ขาวไปสีอื่นก็ใส่ไปมันอยู่ที่ใจเฮาพุ่นถามว่าใจเฮาเจริญหรือว่าเสื่อมเนี่ยญาติโยมทั้งหลายคุณงามความดีก็จะเอาคนดีๆเนี่ยมารวมกันด้วยบุญด้วยกุศลนะถ้าสิ่งดีๆแยกออกไปก็แปลว่าเสื่อมนะญาติโยมแล้วก็รู้ว่าสิ่งดีๆในที่นี้หมายถึงทุกอย่างที่ดีคนก็คนดีงานก็งานดีความรู้ก็ความรู้ดีๆที่หล่อหลอมเฮือกันความคิดก็คือความคิดดีๆที่อู้กันปลูกฝังเฮือกันบ่ใช่ไปปลูกฝังความคิดที่บ่ดีบ่ใช่เอาความรู้ที่บ่ดีไปฮื้อก็คือต้องดีๆต้องเป็นสิ่งดีๆทุกคนก็ต้องการความดีทั้งนั้นแล้วทำไมถึงบ่ทำดีเมื่อต้องการความดีทุกสิ่งอย่างก็ยังรวมไปจนถึงยศศักดิ์ดีเป็นต้นเอาตัวนี้มาเป็นเกณฑ์แล้วก็ตัดสินว่าอันอย่างดีหรือว่าบ่ดีเอาความต้องการของผู้รับความเจริญหรือว่าความเสื่อมนั่นเป็นหลักคนที่ตั้งร้านขายยาเป็นหมอรักษาโรคถ้ามีคนไข้เข้าคลินิกเข้าร้านนักก็เป็นว่าโอ้ศรัทธาญาติโยมเขาก็ถือว่าโอ้กิจการงานเจริญคนเข้าคลินิกเต็มหั่นคนเข้าโรงยาที่เปิดโรงยาใหม่รักษาคนไข้เขาก็ว่างานของหมอนั้นเจริญเนี่ยแต่เฮาคิดแถมมุมหนึ่งว่าคนไปคลินิกไปโรงยาไปหาหมอนักแสดงว่าสุขภาพคนทั้งหลายบ่ค่อยดีหมู่สัปเหร่อถ้าหากว่าเผากันตึงวันนี่นะติดใน2 ศพ 3 ศพหรือว่าเมื่อไงศพเมื่อตอนศพหรือว่าวัดที่เปิ้นตั้งศาลาศพ
ศาลานั่นก็บ่ว่างศาลานี้ก็บ่ว่างได้แปลงต่อไปแถมศาลาศพ2 หลัง 3 หลังไอ้นะแต่ละวันนี้ศพเต็มหมดคนหลั่งไหลกันมานักๆโอ้สัปเหร่อนี่ก็เผาสนุกแล้วนะเนาะเผาถึงเมื่อวันเมื่อคืนคนที่เป็นสัปเหร่อที่มีหน้าที่ตั้งนี้ก็ว่าเป็นความเจริญของเขาแต่ความเจริญของโรงยาคลินิกหมอกับหมู่บรรดาสัปเหร่อเกิดไปได้กับเจ้าบ้านอย่างเฮาหรอก็กลายเป็นความหายนะไปเลยนะศรัทธาญาติโยมเนาะเนี่ยมันมองได้2 มุมลักษณะของความเจริญหรือว่าความเสื่อมเอากันให้เข้าใจง่ายๆศรัทธาญาติโยมเฮาต้องพอที่การรวมกันแล้วก็การแยกออกมาของดีๆสิ่งดีๆเฮาถึงจะพอเข้าใจง่ายอย่างสถานที่ต่างๆที่เฮาไปกันเนี่ยบ่ว่าวัดบ่ว่าที่ไหนที่เฮาไปทำบุญกันหรือแม้กระทั่งที่เฮาไหลคลื่นมาฟังสถานีคลื่นเนี้ยก็เฮามาตรองพอหน้าปัดวิทยุเนี่ยมีกี่คลื่นมีกี่สถานีไหลไปจับเพลงพ้องจับข่าวพ้องอันใดฟังให้เฮาสบายใจเฮาก็ไหลมาไหลมาหากันลูกเปิ้นถึงว่าไหลหากันศรัทธาญาติโยมเนาะถ้าฟังแล้วบ่จับก็ไหลหนีเหี้ยก็ไปมีปัญหาอย่างเนี่ยเฮามารวมกันญาติโยมทั้งหลายถึงแม้บ่ได้หันหน้าหันตาแต่ทุกคนใจจดจ่ออยู่ที่สถานีก็เข้าใจว่าเกิน1,000เกิน 1,000 คนที่ฟังอยู่ประเดี๋ยวนี้พอมีรายคลื่นที่รับลิงก์ต่อออกไปในสายตาเฮาก็ว่าเจริญแล้วคนนี่บ่ย่อนเรื่องการทำบุญคนก็ยังตั้งมั่นยังมั่นคงในเพราะอะไรอย่างศรัทธาญาติโยมก็เพราะว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือดีเนาะมีคนเอาใจใส่ดีมีเครื่องส่งดีมีอินเทอร์เน็ตดีมีระบบไฟฟ้าดีมีมิกมีไมค์มีคอมพิวเตอร์มีคนคุมมีหลายๆอย่างญาติโยมทั้งหลายนะจนกระทั่งมีเครื่องขยายเสียงดีๆมีผู้จัดรายการดีๆมีผู้ฟังดีๆมารวมกันอยู่ที่นี่นะก็เลยกลายเป็นคนงามความดีให้คนอื่นได้ปะได้หันเปิ้นก็สรรเสริญเยินยอยกย่องว่าดีเนาะที่เปิ้นเนี่ยเปิ้นทำกันเนี่ยน้อมนำจิตใจศรัทธาญาติโยมให้หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันเจ้าพุทธเฮานี่ควรจะรวมกันจะเผยแพร่รูปแบบใดก็ตามจะออกสถานีใดก็ตามเป้าหมายคือเผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยที่เฮาบ่ต้องไปกล่าวร้ายโดยที่เฮาบ่ต้องไปใส่ร้ายติฉินนินทาก็พุทธศาสนาเหมือนกันแต่ถ้าเฮาคิดแถมมุมหนึ่งมันก็เสื่อมนะถ้าบ่ทำให้เจริญนะญาติโยมทั้งหลายถ้าบ่ทำให้เจริญก็บ่ควรจะทำให้เสื่อมเนาะเอาละไว้ตีก่อนก็เดียวท่านสมชาติท่านจะรอกำเดียวอาตมาจะลองพอก่อนเนาะลองต่อสัญญาณไปท่านน่าจะพร้อมละก็เดียวท่านอาจจะเดินไปที่อื่นตั้งไกลก็เดียวจะลองกดโทรศัพท์ดูเนาะศรัทธาญาติโยมถ้าได้โทรศัพท์ก็เอาตังโทรศัพท์ที่จริงก็เอาตังไลน์นะจะใจตังไลน์เนี่ยมันประหยัดดีถ้า20 นาทีเนี่ยถ้าเอาใจโทรศัพท์20 นาทีก็นักเหมือนกันนะเนาะศรัทธาญาติโยมเนาะถ้าโทรศัพท์20 นาทีนี่นะก็เดี๋ยวจะต่อตังไลน์เนอะท่านเนอะท่านมหาครับผมจะต่อตังไลน์เดี๋ยวนิมนต์บรรยายตังไลน์เลยเกียมครับเข้าที่พักที่อย่างถึงกี่โมงครับอาจารย์ครับก็ประมาณ20 นาทีเนอะ
วันไหน20 นาที20 นาทีก็อ๋อดีแล้วครับถ้าเมินล้ำก็เตียวได้บ่ไก่ฮะมั้ยใช่ใช่เดี๋ยวจะต่อลายกันลายนี่ยังแขวนน้อยหนิมไว้หั่นเดี๋ยวกันก็จะอย่างเงี้ยเนอะจนถึงปั้นถึงเมืองฝางเมื่อใดก็มานะอันนี้มนต์ครับถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นอบน้อมไว้สาแสดงความเคารพแสดงความนับถือต่อท่านพระอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมที่เมตตาแบ่งเวลาให้อาตมาภาพได้ออกรายการโดยวันนี้เน้อศรัทธาทั้งหลายเอาละเข้ารายการมาก็บ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเนาะเพราะอาจารย์ก็ได้อารัมภบทได้อุจาแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมไปแล้วว่าจะนิมนต์อาตมาภาพได้ร่วมเข้ารายการโดยสัก20 นาทีสำหรับวันนี้เนาะก็วันละเล็กละน้อยก็ยังแควนเนาะ20 นาทีก็จัดนักแล้วนะวันนี้อาตมาหลังจากที่อาตมาภาพได้เดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษาออกมาจากจังหวัดลำปางเนาะออกจากวัดดงนั่งคีรีชัยเมื่อวันที่3เดือนมกราคมที่ผ่านมาศรัทธาไปกราบเพราะอย่างต้องเดินออกจากวัดดงนั่งคีรีชัยมาก็เพราะว่าที่วัดดงนั่งคีรีชัยนั้นเป็นวัดของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเจ้าโหมพระครูวินิจวรการซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมาเป็นผู้ที่อาตมาเคารพนับถือและจะต้องไปกราบขออนุญาตจากอุปัชฌาย์อย่างก่อนถ้าอุปัชฌาย์บ่อนุญาตก็มาบ่ได้นะก็บอกเหตุบอกผลทุกอย่างทุกประการให้อุปัชฌาย์เพิ่นได้ทราบเพิ่นก็อนุโมทนาตัวฮือศีลฮือพรกับอาตมาก็บอกว่าบ่ต้องห่วงเด้อเฮาคุณทำคุณงามความดีมีปัญหาอะไรหยังก็โทรแจ้งมาถ้าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เปิ้นเป็นเจ้าคณะปกครองอย่างต่างๆมีความสงสัยเรื่องอะไรอย่างก็แล้วแต่บอกคือเปิ้นโทรมาหาหลวงพ่อได้เนาะมาโทรมาหาพ่อพี่ได้บ่ต้องห่วงเด้อจะดูแลจะคอยปกป้องคุ้มครองเอาอีนะก็ดีใจเนาะสถานเนาะพระอุปัชฌาย์เปิ้นได้เมตตาดูแลปกเก่าเกษาเฮาไว้ตัวอาตมาเองก็บวชมาปี2ปีถ้าถึงว่าจะกับเจ้าคณะพระสังฆาธิการถ้าในจังหวัดลำปางนี่ก็ฮู้จักนักกาเนาะถ้าในเชียงใหม่นี่ก็บ่ฮู้จักไผนะเชียงใหม่ก็ดีเชียงรายก็ดีที่อื่นที่ไกลตั้ง8ตั้งนานก็บางรูปบางองค์ก็ที่เปิ้นบ่ศึกขาลเพศตั้งแต่บวชสมัยก่อนก็เป็นเจ้าคณะใหญ่ๆก็ฮู้จักกันอยู่ก็มีแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็บ่ฮู้จักรายเลอะเยอะเท่าใดเนาะก็ต้องอาศัยพระอุปัชฌาย์ถ้าเกิดปัญหาขึ้นนะก็ต้องเปิ่งอุปัชฌาย์คอยชี้แจงบอกกล่าวแต่อาตมาก็ปลอดภัยกูอย่างละสถาใบสุทธิก็มีแล้วก็หนังสือรับรองการฉีดวัคซีนเฮาก็พร้อมแล้วทีนี้ในการเดินอาตมาก็บ่ใจสเปะสปะไปเรื่อยเดินตามทางหลวงมาจากนั้นแล้วก็บ่ได้บอกบุญไผบ่ได้ไปขอศรัทธาญาติโยมตามข้างทางแบบเนี้ยอาตมาแบบเนี้ยฉะนั้นบิณฑบาตก็เช่นเดียวกันบ่ได้เข้าไปในหมู่บ้านเข้าไปในชุมชนไปเป็นการรบกวนเปิ้นแต่ประการใดเดินไปตามอันทางหลวงของเฮาเนาะเดินไปตามทางหลวงได้ถ้าเปิ้นหันเปิ้นก็ใส่บาตรถ้าเปิ้นบ่หันก็แล้วไปก็เกือบจะทุกวันเนาะได้ภัตตาหารเพียงพอที่จะฉันอยู่ภัตตาหารเพียงพอที่จะฉันมันการบิณฑบาตบนทางหลวงนี่มันก็เป็นความเสี่ยงอย่างนึงเหมือนกันนะอีปอยแม่ มันว่าใจหมู่บ้านแล้วก็ร้านค้าติดกับทางหลวงเนี่ยส่วนมากเพิ่นก็เปิดร้านขายนะ 8:00 น 9:00 นพุ่นน่ะ 8:00 นนี่เป็นยามวิกาลของการบิณฑบาตเห็นแล้วนี่ 8:00 นนี่เฮาก็อย่าบิณฑบาตเวินๆอยู่บ่ได้นะผิดกฎหมายของคณะสงฆ์ก็ล่ะ 8:00 นนี่ก็ต้องปิดบาตรเก็บบาตรแล้วเนี่ยแต่คนเพิ่นมาเปิดร้าน 8:00 น 9:00 นเพิ่นเปิดลูกควายกันน่ะเพิ่นก็บ่ได้ใส่บาตรนะหมู่ที่อยู่ข้างทางส่วนใหญ่เดินหนทางนี่ส่วนใหญ่ก็จะได้ทั้งรถ10ล้อของกาเอียกะรถอันที่เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นหันใส่เพิ่นก็โอ้ตุเจ้าบิณฑบาตเพิ่นก็ขับรถไปซื้อกับข้าวมาใส่ก็มีอยู่เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็บ่ได้นักหนาหยังเท่าใดซะท้ายบอกพอมือพอขาดเนาะอย่างวันนี้ก็
ได้มื้อนึง ก่อนบอกป้าท่านอาจารย์นิพนธ์นะอาจารย์นิพนธ์เพิ่นก็เพิ่นดักอาตมาอยู่ที่ปั๊มบางจากที่อันดอยสะเก็ดอันเพิ่นก็เลยได้ใส่บาตรอาตมานะอาตมาเดินจากแก่ห่มมาขึ้นแหละผมมาพักที่อันเลยจากอันกิ่วข้อหมามาสักหน่อยเนี่ยญาติโยมอ่างเขื่อนอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กกิ่วข้อหมาเนาะก็พักอยู่ข้างตังมันมีตูบอยู่หั่นก็พักอยู่ข้างตังบ่ใจไฟอยู่หั่นเนาะก็จากแห่งนั้นแห่งคืนก็มาพักอยู่ไปเหี่ยวคลิดที่อันก่อนจะถึงปางตุ่มสถานทั้งหลายเลยบัดปางตุ่มมาโลคืนนั้นน่ะจะถึงห้องเคาะแล้วก็แหมคืนก็มาพักอยู่ที่ไปเหี่ยวอันบ้านต้นพึ่งป่าค้าเนาะมีโยมแม่บ่รวยเพิ่นก็มาดูแลพอก้อยตามคณะของเพิ่นนะคนหมู่พี่น้องที่อยู่ต้นพึ่งป่าค้าเพิ่นก็มาดูแลอาตมาจากนั้นแหมวันนึงก็มาพักอยู่ที่อันพุทธอุทยานแม่กะขาวพระเจ้าหาพระองค์ที่อำเภอวังเหนือติดต่อกับแม่ขจารซะทะจะเป็นป่าอุทยานร่มรื่นดีมีที่พักมีตูบมีห้างก็เข้าไปพักในตูบในห้างฮะจากนั้นก็แหมวันก็เดินทางมาที่ดอยนางแก้วเนาะเดินมาทางแม่ขจารมาถึงแม่ขจารก็ไปพักอยู่ที่เลยบ้านโป่งห้อนไปเหี่ยวบ้านเลยบ้านโป่งห้องไปบ้านหย่ำหัวบ้านสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปทางดอยนางแก้วนะเลยบ้านโป่งห้อนไปก็พักป่าจ้าเหมือนกันคืนนั้นพักป่าจ้าที่บ้านโป่งห้อนแล้วก็แหมวันนึงตอนเจ้าก็เดินจากอันบ้านโป่งที่ป่าจ้านั้นน่ะขึ้นไปจนถึงอันดอยนางแก้วหรือว่าม่อนพระศรีสองเมืองนะที่ไปสร้างพระศรีสองเมืองแล้วก็พระธาตุศรีสองเมืองบัดเดี๋ยวนี้นะจาก 6:00 นบัดเจ้าขึ้นไปถึงดอยนางแก้วเนี่ยดอยม่อนศรีสองเมืองเนี่ยเที่ยงวันจ้ะแล้วก็บิณฑบาตได้ขนมเหี่ย2ห่อก็ได้ขนมเหี่ย2ห่อ ก็พอดีว่าพอขึ้นไปอันถึงอันม่อนพระศรีสองเมืองปะหลวงปู่ดอยกับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เพิ่นมาช่วยดานั่นนะช่วยดางานวันที่11เนี่ย11ที่เฮามีงานที่ผ่านไปเนี่ยที่ตานจ่อฟ้าใบละกาปันลมเนี่ยอันเพิ่นไปเที่ยวไปพัดอยู่หั่นอาตมาก็เลยได้ฉันกับวันหลวงปู่หั่นเหี่ยกะเนาะก่อนอันก็บ่ได้ฉันนะวันนั้นนะ เกือบจะเป็นวันแรกที่บ่ได้ฉันจากนั้นอาตมาก็ได้เดินทางไปจากอันดอยนางแก้วโดยการบริการของปกกำนันศรีทันปกกำนันตำบลเวียงอดีตปกกำนันตำบลเวียงปะเป้าสถาอันเพิ่นอาสาไปส่งอาตมาถึงวัดฝ่ายหินเนาะวันที่8ไปนอนอยู่วัดฝ่ายหินคืนนึงไปช่วยครูบาอาจารย์ท่านพระครูวิสุวัฒน์วรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาและการศึกษาวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่เนาะวัดฝ่ายหินนะครูบาอาจารย์เป็นก็เมตตาอาตมาได้จัดรายการธรรมะอารมณ์ดีหรอกครับโยมปีพิสมัยเปิ้นกับท่านสามเณรเอาลักกับทีมงานของธรรมะอารมณ์ดีโอ้ก็ดีใจเนาะได้ไปจัดรายการด้วยเปิ้นได้ไปหานความร่วมมือของทีมงานธรรมะอารมณ์ดีนะท่านอาจารย์สมัครท่านสามเณรเอาลักน้องเจลุงหนุ่ยแล้วก็โยมปีพิสมัยอย่างเงี้ยจัดรายการด้วยกันอู้กันม่วนอุ่นกันม่วนเนาะย้อนกันสนุกสนานอาตมาก็ได้เข้ารายการด้วยเปิ้นม่วนละนะแล้วก็นอนที่วัดฝ่ายหินนั่นคืนนั้นน่ะนอนที่หิมกูของเจ้านายที่เพิ่นเอาไปไว้ที่วัดฝ่ายหินก็นอนติดพื้นก็ไม่เนาะกลางเต้นเหมือนกันจากนั้นแห่มวันที่9ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เข้ารายการตั้งแต่ตี 4 ตี 5ซะทะกับท่านสามเณรเอาลัก พอจัดรายการเรียบร้อยแล้วก็เป็นช่วงของพระป่าสามัคคีที่วัดฝ่ายหินก็ได้อู้เรื่องของพระป่าสามัคคีของวัดฝ่ายหินอนุโมทนาบุญศรัทธาญาติโยมที่เพิ่นมาให้มาหอมตัวซึ่งวันนั้น
มันเป็นสถานการณ์ที่โควิดเนาะสถานคนทั้งหลายก็บ่ค่อยกล้ามาส่วนใหญ่ก็จะโอนตังมาพ่องอะไรอย่างพ่องเนี่ยแต่ว่านั่นนี่ก็ครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวท่านพระครูอภิวัตรก็ดีตุลุงยองก็ดีก็ได้เดินทางไปอาตมาภาพเองนั่นได้เดินทางจากกันตั้งแต่ลำปางมาเนาะลำปางมาจนถึงงานแม่ขจานก็ได้ปัจจัยอยู่ส่วนหนึ่งได้ปัจจัยมาอยู่ส่วนหนึ่งรวมแล้วก็มีเงินสดไปถวายพระปาติวัดฝ่ายหินมานั่นก็ได้ 5,000 บาทได้ 5,000 บาทได้ 4,000 ฝ่ายอาตมาก็เติมไปแหมเป็น 5,000 บาท 5,000 บาทแล้วก็หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็สมทบมาแหม1,700ก็เป็นรวมกันก็ได้6,700 บาทเนาะในส่วนที่อาตมารับผิดชอบเอาไปส่วนอื่นๆอาตมาบ่หันเนาะครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์เพิ่นก็ฮ้อมไปติท่านพระครูอภิวัตรฮ้อมไปติตุลุงยองก็เป็นความร่วมมือกันซะการที่เฮามีสถานีวิทยุช่วยกันออกอากาศเนี่ยถึงวันนี้ที่จัดรายการกันอยู่เนาะท่านพระครูอภิวัตรก็ดีอาตมาก็ดีที่จัดรายการอยู่นี่ก็ได้การอุปถัมภ์ดูแลจากทั้งขึ้นวัดฝ่ายหินทั้งห้วยตองซักทั้งขึ้นจากทั้งแม่ขจานได้นี่โออย่างทั้งพุ่นนั้นแล้วก็ทั้งน้ำบ่อสาวาอาตมาก็จึงหันควันว่าอันในฐานะที่เฮาเองเนี่ยได้ใจประโยชน์จากการที่เพิ่นเมตตาเฮาคือได้ออกอากาศคือได้มีโอกาสเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนผ่านตั้งอันสถานีวิทยุด้วยการอนุเคราะห์ของสถานีวิทยุดังกล่าวเนี่ยอาตมาก็เลยว่าอันเดินธรรมยตราครั้งนี้เนี่ยก็จะเพื่อกันด้วยเพื่อแผ่ไปก็คือเพื่อแผ่บุญไปให้ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเมตตาเฮาในเมื่อเพิ่นเมตตาเฮาก็ต้องสนับสนุนเพิ่นเนาะเอาปัจจัยที่ได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ศรัทธาญาติโยมฮ้อมมาเป็นพิเศษเนี่ยอาตมาก็ไปให้ไปฮ้อมส่วนที่เพิ่นฮ้อมการศึกษาระบุมาเพื่อการศึกษาธรรมยตราเพื่อการศึกษาอาตมาก็โอนเข้าบัญชีของกองทุนเพื่อการศึกษาเนาะอาตมารู้สึกดีใจที่ศรัทธาญาติโยมก็ดีครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวได้รับเอาโครงการธรรมยตราเพื่อการศึกษาที่อาตมาทำอยู่เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ทำปีนี้แหมเนี่ยเข้าอยู่ในความอุปถัมภ์ของครูบาอาจารย์ทั้งที่ช่วงนี้เฮามีงานกันหลายอย่างสถานงานที่ดอยนางแก้วก็ยังบ่แล้วกำเตื้องานอย่างอื่นก็ยังมีล้อหน้าแหมอยู่แต่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เมตตาว่าท่านมาหาเดินทางครั้งนี้เนี่ยก็คือโอกาสประชาสัมพันธ์บอกบุญเพิ่นก็ช่วยอู้ด้วยครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรก็ช่วยอู้ตุลุงย้องตู้ปูเนาะหลายรูปหลายองค์ที่เพิ่นจัดรายการเพิ่นก็อู้ถึงมีคนโทรไปหาเพิ่นมีคนถามหาอาตมาเพิ่นก็แจ้งให้ทราบว่าอาตมาเดินไปทางใดที่จะเดินไปน้ำบ่อสาวาเนี่ยสถาไปที่เมืองฝางนี่นะตั้งแต่ออกจากดอยนางแก้วมาเนี่ยอาตมาก็โอนไปครั้ง2ครั้งแล้วโอนไปหาหลวงพ่อเนาะพอสตังค์อาตมาอย่างที่บอกเนี่ยอาตมาบ่อยากจะเก็บไว้กับตัวเพราะอย่างเนี้ยอย่างคืนนี้อาตมาก็นอนข้างกลางนะตอนนี้ก็คิดว่าจะนอนพักที่นี่ละนอนพักอันข้างกลางเป็นตีล่างที่บ่มีคนอาศัยอยู่เป็นบ้านเก่าบ้านล่างอย่างเนี้ยเปิ้นบ่มีสิ่งปลูกสร้างอย่างละพอดีเปิ้นมีต้นไม้อยู่นี่ต้นหนึ่งคนล่มขึ้นดีก็อยู่บักไก่ตั้งต่อได้ยินเสียงรถไปมาอยู่ก็รู้ปลอดภัยอยู่เหมือนกันนะก็เลยจะพักที่นี่นะเขาต้องปลอดภัยซะนะในการพักอยู่นี่อาตมาบ่อยากจะให้คนอย่างสมมุติเราไปพักในชุมชนเนี่ยต้องขออนุญาตผู้ใหญ่พักในป่าจ้าที่อยู่ในชุมชนก็อันตรายกับเปิ้นเนาะเพราะเปิ้นก็อาจจะบ่ไว้ใจเฮาว่าเดินมาจากไหนก็บ่ฮู้กว่าเอาโลกเอาไผมาแปดมาเปื้อนเปิ้นก็เลยจะอาศัยนอนตามป่าจ้าที่ปลอดภัยพ้องแล้วก็ที่ตามข้างกลางที่มันปลอดภัยเนาะคนไทยของเฮาก็มีไผหยังซะถ้ามาหาจะมาขอทรัพย์สินเนี่ยเฮาก็บ่มีหยังอีไหนเลยบ่อยากจะเก็บสตางค์ไว้กับตัวแต่จะได้ก็ตามแต่บางเทื่อมันก็จำเป็นเนาะเฮาว่าตันโอนกับเทื่อเนี่ยมันก็มีคนเปิ้นให้เปิ้นฮ้อมมาอย่างแต่เจ้านี่เนาะก็ขออู้ผ่านไปหาเปิ้นกามเด้อแม่ย่าถ้าจะฟังอยู่นะแม่ย่าบัวเงาแสงคำนี่เปิ้นอายุ94แล้วนะสถาทั้งหลาย94ปีเปิ้นเป็นแฟนรายการตัวยงของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมฟังทุกรายการแล้วก็เป็นแฟนรายการของครูบาอาจารย์เกือบทุกลูกทุกองค์ละที่เปิ้นมีเวลาฟังรายการอยู่เนี่ยที่ออกอากาศที่เปิ้นพอจะฟังได้นี่เปิ้นก็ฟังทุกวัน
เปิ้นมีลูกบ่าวของเปิ้นเป็นคุณครูปครูพิพัฒน์แสงคำเปิ้นอยู่ดอยสะเก็ดเหนือบ้านป่าค้าดอยตำบลเชียงดอยอำเภอดอยสะเก็ดเปิ้นก็ฝากเอาเฮอปครูพิพัฒน์เนี่ยอันเอาปัจจัยมาถวายอาตมาที่อันอาตมาเดินออกจากสพดอยสะเก็ดมาสักน้อยเนี่ยก็เจอปครูเนาะปครูก็ไปจอดรถตั้งนานแล้วก็เอาปัจจัยมาถวายพร้อมกับข้าวน้ำโภชนาอาหารมาถวายอาตมาก็เลยได้ฉันของอันปครูน่ะนะแต่เจ้านะอันก็บอกว่าโอ้อีแม่เปิ่นฟังรายการของพระอาจารย์เน้ออีแม่94แล้วอาจารย์บัดเดี๋ยวนี้เปิ่นยังแข็งแรงอยู่เปิ่นได้ฟังรายการของพระอาจารย์ว่าจังนั้นนะก็ขออนุโมทนาเน้อโยมย่าเน้อนี่แม่ย่าบัวเงาแสงคำเนาะอาตมาได้รับแล้วเน้อกับโยมแม่โยมปอสมศักดิ์โยมแม่พันนี้ใจเอกเนาะบ้านหมู่1ตำบลเชียงดอยก็มาถวายแต่เจ้าเนี่ยก็ขอบคุณนี่แม่เน้อตลอดเส้นทางก็มีคนถวายมาเรื่อยๆศรัทธาทั้งหลาย20ผ่อง30ผ่อง40 50 60ผ่องก็มีมาเรื่อยๆเนาะก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนวันพรุ่งนี้อาตมาก็จะออกจากที่พักตรงนี้อยู่แถวโฮมโปรไกลกับไกลกับอำเภอสันทรายเนอะศรัทธาตอนนี้อยู่โฮมโปรสันทรายเลยโฮมโปรมาสักหน่อยเนี่ยก็พักอยู่อันตีล่างของเปิดเนี่ยคือนี่ถ้าจะพักเนี้ยไปต่อบ่ไหวแล้วเดินไก่แล้ววันนี้ปวดแข้งปวดขาหมดก็จะพักทีนี้วันพรุ่งเจ้าก็จะเดินจากที่นี้ไปทางอันแม่ริมเนาะจากนี้จะเดินออกไปทางแม่ริมนี่ตามป้ายนี่บอกว่าแหม14-15กิโลเนี่ยประมาณนี้จะไปถึงก็จะออกไปตั้งแยกที่อันมีค่ายทหารเนี่ยศรัทธาตรงจากตั้งนี้ไปก็แยกที่อันตั้งอันทหารพุ่นเนาะเอาละนะบัดเดี๋ยวนี้ก็พอเวลาแล้วครูบาอาจารย์เปิดให้เวลา20นาทีก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวถ้ามันหมดเวลาครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะตัดสายไปเนอะโอ้ยแม่โทรมาจากไหนในเสมิงมึงกะฮะโอ้เฮากันเอาละศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายก็นิมนต์ท่านได้หับสายไปเนาะคนเฒ่าเพิ่นก็ถ้าจะฟังวิทยุแล้วก็ใครใครโทรความจริงก็เฮาก็น่าจะรอให้เปิ้นจบไปก่อนแล้วเฮาก็ค่อยโทรแต่คนเฒ่ามันก็ใจร้อนเพื่อใครโทรตอนนี้เวลา 15:50 นกับ50นาทีบ่าย 3:50 นาทีก็พอดีพอตามกำหนดระยะทางที่ท่านสมชาติว่าจากที่พักเราจะไปโผล่ออกที่ต่างแยกแม่ริมคงจะออกที่กองพันสัตตังนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย10กว่ากิโลนี่เฮานั่งรถไปนี่ประมาณบ่ถึง10นาทีเนาะแต่ท่านนี่ต้องเดินวันนึงกันเดินวันพวกนี่คงจะเพิ่นเข้าตอนน่าจะถึง10กว่ากิโลก็ถ้า10กิโลถ้าเฮาเตียวนี่ก็ประมาณ3ชั่วโมงก้อยเตียวไปอีนะฮ้อนก็ย่างอีนะ3ชั่วโมงวันพุธก็คงจะค่ำอาจจะได้พักแถวแม่ริมรอยต่อแถวแม่แต่งพวกนั้นนะรอยต่อระหว่างแม่แต่งแม่ริมกับบ่ฮู้ยังใดวันพุธก็ก้อยรับฟังกันแห่งกรรมเนาะจบไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแต่กี้ถึงเรื่องราวของลักษณะความเจริญความเสื่อมก็ได้เปรียบเทียบให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังไปแล้วเอากันให้เข้าใจง่ายๆที่บอกว่าแต่กี้ว่าเฮาก็มาพอการรวมกันแล้วก็การแยกออกกันสิ่งของอันอย่างสิ่งดีๆนะจะพอเข้าใจง่ายศรัทธาญาติโยมอย่างที่ว่าแต่แกอันอย่างดีๆมันก็มารวมเฮาทั้งหลายก็ได้ฟังสาระได้ฟังธรรมะอันอย่างดีๆมารวมกันอันนี้ก็ฮ้องว่าเจริญตรงกันข้ามถ้าอันดีๆหมู่นี้เกิดแยกย้ายกันไปคนละที่ละทางนะคอมพิวเตอร์ไปที่จอไปที่มิกไปที่ไมค์ไปที่นะเครื่องเสียงไปที่นะไปคนที่คนต่าง
ศรัทธาญาติโยมอันนี้ก็เฮาก็ฮ้องว่าเสื่อมละบดีละเนี่ยมันลุไปละรถถ้ารวมกันถ้ารถดีก็วิ่งได้ไกลนะรถดีๆเนี่ยแต่ถ้ารถบดีเฮาก็ลองไปพอในอู่เพิ่นถึงแยกชิ้นส่วนล้อไปตี้แว่นล้อไปตี้บางทีก็เตหัวเครื่องโบะหัวเครื่องบ่ทบพอบ่เป็นรถเลยอันที่เฮารถไปซ่อมเฮาบ่ใจหายโอ้อันนี้รถของเฮากันนี่เตล้อเตหยังบ่โทอันนี้ก็คือบดีเสื่อมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายความเป็นอยู่ของต้นไม้ก็เหมือนกันถ้าหากได้ดีๆลำต้นดีๆกิ่งดีๆใบดีๆมารวมกันก็เนี่ยคือต้นไม้นั้นเจริญงอกงามเป็นต้นขึ้นมานะถ้าหมู่นี้แยกออกไปหากไปตีต้นไปตีใบไปตีนะไปคนตีคนต่างก็ต้นไม้นี้ก็เสื่อมละเอาไปตัดแล้วเอาไปผ่าอันเป็นแกนมันไว้ตีหนึ่งอันเป็นกระพี้ไว้ตีหนึ่งอันเป็นกิ่งไว้ตีหนึ่งใบไว้ตีหนึ่งก็เสื่อมเนาะเรื่องของคนก็อยู่ในลักษณะเดียวกันกับอุปกรณ์ที่เขาใช้สอยในการออกรายการแล้วก็ต้นไม้เนาะสามีภรรยาดีลูกดีคนใจดีเจ้านายดีลูกน้องดีจนกระทั่งเข้าของเงินทองดีชื่อเสียงเกียรติยศเกียรติคุณดีนะไปอยู่กับไผ่กับครอบครัวใดครอบครัวนั้นก็เจริญหน่วยงานใดองค์กรใดก็เจริญถ้าสิ่งดีๆเข้ามาถ้าเกิดคนดีๆของดีๆกระจัดกระจายไปก็เหลือก็คนเร็วๆของเร็วๆมารวมกันอันนั้นเป็นจุดของความเสื่อมในหน่วยงานองค์กรสมาคมบอกว่าจะเป็นหน่วยงานใดไล่ตั้งแต่ระดับครอบครัวขึ้นไปนะครอบครัวหมู่บ้านตำบลอำเภอจนถึงบ้านเมืองถ้ามีคนดีๆของดีๆมารวมกันนักต่อใดก็เป็นความเจริญต่ออันถ้าของดีนั่นแยกไปเหียก็เสื่อมเฮาบ่ต้องไปพออย่างอื่นไก่ญาติโยมทั้งหลายเฮามาพออย่างกับครอบครัวของเฮาศรัทธาญาติโยมถ้าพ่อดีแม่ดีลูกก็ดีเนาะศรัทธาญาติโยมพ่อแม่ดีลูกดีครอบครัวก็ดีเนี่ยนะเพราะอย่างเฮาทั้งหลายเฮาฟังรายการธรรมะก็คนดีๆมาอยู่ด้วยกันไหลสถานีไหลหน้าปัดวิทยุมาอยู่ด้วยกันก็เป็นของดีพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เปิ้นจัดรายการเปิ้นก็มอบของดีมอบธรรมะมอบข้อคิดมอบสิ่งดีๆอันนี้บ่งบอกถึงว่ามีความเจริญตีอู้ถึงลักษณะคำว่าวัฒนะกับหายนะเนี่ยญาติโยมทั้งหลายในตอนนี้ก็ให้เสนอความจริงของชีวิตของผู้ฟังสักให้ผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังสักเรื่องหนึ่งเนาะชีวิตของเฮากู้คนนี่ญาติโยมจะต้องเปลี่ยนไปสู่สภาพอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างนะคือความเป็นไปของคนเฮาถ้าว่ากันย่อๆก็มีอยู่สองอย่างต่ออันถ้าบ่เจริญก็เสื่อมถ้าบ่เสื่อมก็เจริญมันมีทุกขณะอย่างประเด็นนี้เฮาก็เสื่อมร่างกายเฮาก็เสื่อมไปแล้วเนาะจะโปนวันหนึ่งแล้วเนาะอายุเฮาก็ได้ขึ้นมาก็ขอให้เจริญวัยใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันได้ถึงสองอย่างมันไปด้วยกันนะช่วงที่เฮาหายใจอยู่เนี่ยมันได้ตัวเสียตัวนะเนาะเฮาก็เจริญอายุไปสูงขึ้นไปอายุเฮาก็นักขึ้นไปแต่ร่างกายเฮาก็เสื่อมไปมันได้ถึง2วันเวลาที่มันผ่านไปมันมา2อย่างนะถ้าบ่เจริญก็เสื่อมถ้าบ่เสื่อมก็เจริญเนี่ยทุกขณะจิตทุกขณะเวลาทุกลมหายใจ
เขาจะต้องเปลี่ยนไปอย่างใดอย่างหนึ่งในจำนวนสองอย่างนี้จะเปลี่ยนไปอย่างอื่นนอกจากนี้บ่ได้หลายท่านอาจจะกึดแย้งในใจว่ายังมีอาการแถมอย่างหนึ่งคือเฉยๆกลางๆเสื่อมก็บ่เสื่อมเจริญก็บ่เจริญอย่างเวลาที่เฮานอนหลับเวลาที่เฮาพักผ่อนเนาะตั้งแต่เจ้าจนแจ้งบ่มีการจ่ายครัวบ่มีการไปกาดบ่มีการขยับตัวพลังงานก็บ่สูญเสียเงินทองก็มีอย่างเก่าก่อนนอนเฮาเคยอยากดีมีจนอย่างใดตื่นนอนก็เป็นอย่างนั้นอย่างหัวค่ำเนี่ยค่ำมาเฮาก็เข้านอนตื่นมาเมื่อเจ้าก็มีอย่างเก่าบางคนอาจจะกึดว่าตอนนอนนี่มันบ่มีเจริญบ่มีเสื่อมที่จริงอายุของเฮานี่มันเสื่อมไปทุกเวลานะเมื่อเป็นอย่างอี้ก็อย่างที่ว่าวิถีชีวิตมีเพียงสองทางก็คือทางเสื่อมกับทางเจริญตรงนั้นแล้วก็บ่เป็นการคลาดเคลื่อนไปจากนี้ศรัทธาญาติโยมก็ขอแก้ข้อนี้ที่บอกว่าเฉยๆบ่เสื่อมบ่เจริญนั่นน่ะการที่เฮาพอหันสิ่งต่างๆว่าคงสภาพอยู่อย่างนั้นมีการพอเพียงชั้นนอกคือพออย่างผิวเผินกู้สิ่งกู้อย่างรวมถึงคนเฮาเนี่ยญาติโยมมีรายจ่ายประจำอยู่แล้วอย่างเฮานอนหลับเฮาก็เสียบตู้เย็นละไว้หั่นโหลเสียบปลั๊กอย่างผ่องละไว้หั่นไฟฟ้าเปิดละไว้มันก็หมุนอยู่หั่นอยู่ตลอดเนี่ยศรัทธาญาติโยมเฮาก็ยังหายใจอยู่เนี่ยเฮาก็จ่ายให้แก่ธรรมชาติเหมือนกันนะในกฎธรรมดานี่ว่ากันเฉพาะเรื่องของคนดีนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคนเฮานี่จะต้องจ่ายอายุของตัวเก่าทุกเวลาอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้วันนี้ก็นับไปแหมวันวันพุธก็นับไปแหมวันเนี่ยความจริงในกรณีที่คนเฮานอนหลับอยู่นั่นความเสื่อมบางอย่างกำลังเล่นงานเฮาอยู่อย่างร่างกายของคนเฮานี่กำลังถูกกาลเวลาชุดไปกับความเสื่อมไปทุกขณะบ้านจองหอเฮือนเสื้อผ้าถึงแม้บ่มีชีวิตบ่มีจิตใจเข้าของตั้งหลายทุกชิ้นไม่เตี่ยตมาอยู่คอมพิวเตอร์ที่ใจอยู่ระบบไฟฟ้าระบบออกอากาศที่ใจอยู่มันก็กำลังเสื่อมไปเสื่อมคุณภาพลงไปตามกาลเวลาตามวันเวลาที่กำหนดไว้เวลาเขาจะกินอย่างเวลาเปิ้นมีฉลากเขาก็อ่านเนาะผลิตวันนี้หมดอายุวันนั้นเขาก็พอมันก็แสดงว่าถ้าเขาบ่กินมันก็หมดอายุไปวันวันนี้เขาบ่กินก็หมดอายุไปวันมันพวกเขาบ่กินก็หมดอายุไปถึงวันเนี่ยเนาะขนาดว่าบ่มีจิตใจบ่มีชีวิตนะสิ่งของมูลเนี่ยมันก็หมดอายุไปศรัทธาญาติโยมมันก็เสื่อมคุณภาพลงไปวันเวลาที่กำหนดในสัญญาที่จะต้องส่งถึงดอกถึงต้นมันก็มีมาอย่างวันนี้เขาจะรับดอกเบี้ยมันก็ขึ้นอยู่เนาะสิทธิในการเจ้าบ้านสิทธิในการอยู่บ้านของเขาก็น้อยไปถ้าเขาบ่ได้จ่ายเพิ่นก็ต้องไล่ออกนะตัวจำนำที่เขาเอาครัวไปจำนำมันก็บวกเพิ่มขึ้นไปถ้าเขาบ่ไปถ่ายถอนมันเป็นไปอย่างนี้ตลอดมันหมุนไปอย่างนี้ตลอดฉะนั้นขณะที่เขานอนหลับบ่ใช่การอยู่บ่ได้บ่ใช่การอยู่เฉยๆอาจเป็นขณะที่กำลังจมอยู่ในความเสื่อมก็ได้ถ้าเขาจะพอซีกของความเจริญหรอทั้งที่เฮารับอยู่ก็เจริญได้เหมือนกันก็คือร่างกายก็กำลังเจริญเติบโตลูกหมาลูกแมวที่เฮาเลี้ยงไว้มันก็จากมันเกิดวันนี้แหมติดปลายโหล่นได้แล้วน่าฮักน่าอินดูโต
ต้นไม้ต้นตอกที่เขาปลูกไปจากวันนี้ปลูกไปติด2 ติดเดือน2 เดือนได้ปุ๋ยได้อาหารก็ออกดอกออกใบให้เฮาดูเฮาชมผลไม้บะกล้วยเตดกากล้วยกาเนี่ยบะม่วงบะนาวบะโอเฮาเฮาปลูกมันก็เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆมีดอกมีหน่วยให้เฮาพอศรัทธาญาติโยมบางชนิดมันก็กำลังเพิ่มราคาให้แก่เจ้าของในขณะที่เฮารับอยู่บนเตียงเนี่ยเนาะเอาง่ายๆเนี่ยเฮาไปเด็ดยอดพักก็ดีเฮาไปเกาะตองก็ดีปัดตาไปติดไปใบทึบหมดใบมาแตนอย่างเก่าหมดอ่ะมันเพิ่มมูลค่าของเฮาไปในตัวอ่ะเนาะมาถึงตอนนี้ก็รวมแล้วชีวิตของคนเฮานั่นมีความเปลี่ยนไปอยู่2 อย่างคือเสื่อมกับเจริญนะต่างกันแต่ว่าอย่างไหนจะนักจะน้อยกว่ากันตอนนั้นขอแวะมาเรื่องหมอดูสักหน่อยวิธีพอดวงชะตาของคนเชื่อว่าอาตมาไปสนับสนุนหรือว่าให้ญาติโยมไปหลงอยู่กับเรื่องหมู่นี้มากมายเกินไปนะแต่เอามาเพื่อจะเทียบเคียงเป็นธรรมะเป็นข้อคิดนะวิธีที่หมอดูทั้งหลายเปิ้นพอชะตาของคนเนี่ยบอกกองเปิ้นยิบอย่างขึ้นมาบางคนก็เป็นดูดวงแบบไพ่หรือว่าอย่างกบหูของเปิ้นนะลายมือก็อย่างเปิ้นยิบดวงขึ้นมาเปิ้นก็มาเพ่งเนี่ยนะปัญหาแรกที่สุดที่หมอจะต้องพยากรณ์ในใจคือถามตัวเองขึ้นมาก่อนว่าคนที่กำลังมาหาคนที่กำลังให้ดูเนี่ยเสื่อมหรือว่าเจริญต้องดูตอนนี้ก่อนบอกกองตรวจเรียบร้อยแล้วก็หันว่าที่เป็นเดชเป็นสีเป็นมนตรีนะกำลังพิจารณาว่านายคนนี้กำลังเจริญขึ้นนะต่อไปก็จะดูว่าเจริญทางไหนเงินเดือนก็โชคดีก็เนื้อกู้ก็จะได้สัตว์4 เท่า2 เท่านี่นะก็แตกแขนงออกไปอย่างละน้อยละน้อยแต่ถ้าตรวจพอตอนแรกก็หันว่าชะตากำลังเสื่อมก็เลยตุยพอว่าจะเสื่อมที่ไหนสูญเสียของฮักกะเจ็บป่วยกะถูกถ้อยถูกความกะหรือว่าจะไปเป็นปากเป็นเสียงอย่างนี้มีปากมีเสียงทะเลาะบอกแว้งบอกกองหู้แล้วก็หมอดูเนี่ยเบิกพยากรณ์ออกมาเป็นข้ออันนี้ญาติโยมทั้งหลายเฮามาฟังในเรื่องของธรรมะบ่ใช่มามาสอนเรื่องวิชาหมอดูนะอันนี้เทียบเคียงนะชีวิตของคนเฮานี่ก็ขนาบอยู่ด้วยระหว่างความเสื่อมกับความเจริญทุกลมหายใจแล้วสิ่งอื่นๆสารพัดที่อยู่ในโลกกันนี้ก็ตกอยู่ในกฎนี้เหมือนกันเนาะศรัทธาญาติโยมคนสามัญทั่วไปนี่ก็แค่ได้ความเจริญทั้งนั้นต่างกันแต่ว่าใครจะมีเจตนากว้างหรือว่ามีเจตนาแคบกว่ากันเจตนาที่หวังความเจริญเป็นเครื่องวัดคนที่ได้อย่างหนึ่งคนดีหรือว่าคนบดีพอกันที่ไหนพอที่เจตนาบางทีเฮาก็ดูกันที่เจตนาคนนั้นคิดจะได้ก็ดูเจตนาคนนั้นจะได้ก็ดูที่เจตนาเจตนาหวังดีหรือว่าหวังให้เจตนาหวังความเจริญหรือหวังความเสื่อมอันนี้เป็นเครื่องวัดของคนเฮาอย่างหนึ่งคนดีหรือบดีพอที่เจตนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเฮานี่ญาติโยมทั้งหลายควรจะตรวจสอบตัวเองไผหวังความเจริญให้แก่ตัวคนเดียว
คนนั้นก็เป็นคนดีสำหรับตัวเองไผหวังความเจริญให้ตัวเก่าแล้วก็ครอบครัวคนนั้นก็เป็นคนดีของครอบครัวไผหวังความเจริญให้กับหมู่บ้านตำบลอำเภอก็เป็นคนดีของตำบลอำเภอขยายขึ้นไปจนถึงหวังความเจริญแก่ประเทศชาติบ้านเมืองความเจริญแก่โลกความเจริญแก่พระศาสนาถ้าหวังความเจริญที่ยิ่งใหญ่อย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเขาเนี่ยพระองค์เปิ้นเอาขอบเขตแห่งความหวังความเจริญเปิ้นเอามาจับอยู่ที่ไหนมาจับอยู่ที่ว่าเจตนานะหูได้แน่ว่าไผดีขนาดไหนตรงกันข้ามถ้าไผหวังความเสื่อมก็เป็นคนดีบ่ได้นะอย่างคนที่มาพักอาศัยอยู่บ้านของเขาแล้วมีแต่กึศภาวนาว่า